ค
กรองกันภัยได้กรุณาเป็นประธานจุดสักการะบูชาเริ่มพิธีครับขอเรียนเชิญครับพี่น้องคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้น้อมประนมมือเป็นบุญญกิริยาบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพียงกันณโอกาสบัดนี้ครับ
เปิดกลวยถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระสังฆราชขอเรียนเชิญคุณนิตยามีแสงเป็นผู้แทนพวกเราทั้งหมดเปิดกลวยถวายสักการะพระองค์ท่านนะครับขออนุญาตคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพลุกขึ้นยืนเพื่อถวายพระเกียรติอยากได้เรียนเชิญคุณศิยามนพัวพัฒนาขจรได้กรุณาจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระบวรราชเจ้าสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพระอนุชาธิราชและพระมหาอุปราชาพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองในสมัยรัชกาลที่หนึ่งกับจุดธูปเทียนเครื่องดอกน้อยน้อมถวายราชสักการะและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณผู้ทรงสถาปนาวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์นะครับคณะเจ้าภาพคณะที่สี่ขอเรียนเชิญคุณล่อปินทวงศ์ครับคุณล่อปินทวงศ์อยู่ไหมครับอ๋อครับผมได้เปิดกลวยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงพระองค์ปัจจุบันกับถวายราชสักการะและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณองค์พระประมุขของชาติไทยเรานะครับนะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตเรียนเชิญพี่น้องผู้ปฏิบัติธรรมน้องคนก็ได้ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเป็นผู้แทนนะครับเป็นผู้แทนจุดพี่น้องผู้ปฏิบัติธรรมนะครับกับปุปการีชนของวัดมหาธาตุยุวราชรังสิตเราขอบพระคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านได้นั่งลงตามปกติครับจุดเทียนส่องธรรมด้านหน้าธรรมาสองค์พระธรรมกถึกขออาราธนาดร.แม่ชียุวิปวาสระวิธนาเงินและท่านดร.กุลนาพัฒน์พัฒพันดรรัตน์สองท่านนะครับจุดร่วมกันยังมีเทียนที่บาทน้ำพระพุทธมนต์อารัธนาแม่อีกทีหนึ่งครับเป็นประธานนำคณะศรัทธาสาธุชนมาแถวหน้าทั้งหมดนะครับมาจุดเทียนที่บาทน้ำพระพุทธมนต์ได้นะครับกลุ่มคณะศิษย์กลุ่มธรรมปัญญาด้วยนะครับท่านวิษณุกรองกันภัยนะครับคุณพี่ศิยามนพัวพัฒนากจรสาธุชนคณะศิษย์นุ่งขาวห่มขาวก็ออกมาจุดร่วมกันได้นะครับ23 เล่มนะตรงนี้ท่านละเล่มก่อนนะครับเนาะท่านละเล่มก่อนถ้าท้ายไม่พอก็จับด้วยกันจุดด้วยกันนะคุณสรุดาอิ่มบรรวยทรัพย์เรียนเชิญมาจุดเทียนน้ำมนต์ด้วยนะครับคุณสรุดาอิ่มบรรวยทรัพย์คุณเบญจพรหัสดินวิชัยเรียนเชิญมาจุดเทียนที่บาทน้ำพระพุทธมนต์ด้วย
นะครับนะจุดเสร็จก็เวียนออกซ้ายขวาได้เข้าเก้าอี้นั่งรับรอง เทียนจะเล่มสุดท้ายแล้วนะครับเนาะจับด้วยกันจุดด้วยกันได้นะครับคณะศรัทธาที่ลุกออกมาแล้วร่วมกันพี่น้องผู้ปฏิบัติธรรมเนกขมะปฏิบัตินะครับสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันเรียนเชิญเข้านั่งอย่างที่รับรองขอบคุณอนุโมทนาบุญนักดนตรีไทยจากสำนักการสังฆีตกรมศิลปากรได้ขับกล่อมบรรเลงนะครับบัดนี้พระเดชพระคุณองค์พระธรรมกถึกท่านพระครูปลัดสุวัฒนธีรคุณผู้ช่วยเจ้าวาดและเลขานุการวัดทองนพคุณเขตคลองสารกรุงเทพมหานครได้โปรดเมตตาพร้อมบนธรรมาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับผมขออนุญาตนำคณะศรัทธาสาธุชนคณะศิษย์ได้กรุณาน้อมประนมมือกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลรับฟังพระธรรมเทศนากันที่12 ช.กษัตริย์ตามลำดับต่อไปณโอกาสบัดนี้โดยพร้อมเพียงกันครับอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมะยังพันเตวิสุงรักนัทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิจาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักนัทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิจาจามาตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรักนัทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิจาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ พุทธิยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ พุทธิยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ พุทธิยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตาทิยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตาทิยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ตาทิยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ปานาติภาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัญชปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทายเย สาธุธรรมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทัสสตาปราชกาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปัชชา นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชาลิงคุมารมปีมุญจารินทาสรันติเรหันทาวารังนิวาสังเปตตวาจุดทานสารานทานสังหัตสานนิอังคานตมาคาวิมุขานเนวาธรรมปามเปตตวาตานสามิงตานสามิงปานเทเสสีหาพยังคันทิมปีขังคันทิสุอารังคังสุสังวิทายหันทิอันทินางสัตโธมังอาโหนสีติด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดี และอำนาจบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยของความผาสุกสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่าน โอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้อัญเชิญชีวประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่12หรือว่าขันธ์ที่12ซึ่งเรียกกันว่ากันฉอกษัตริย์มีพระคาถา36พระคาถานำมาชี้แจงแสดงโปรดท่านทั้งหลายในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ในขันธ์ที่12นี้ท่านผู้ใดใครผู้หนึ่งก็ตามรับเป็นเจ้าภาพในขันธ์นี้ฟังเทศน์ในขันธ์นี้แล้วจะได้รับอานิสงส์ก็คือว่าชีวิตครอบครัวจะอบอุ่นมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตลอดกาลละนานในขันธ์ที่12นี้จะมีท่วงทีลีลาทำนองประจำกันเป็นอย่างไรนั้นอาตมาภาพ
จะได้ฉลองศรัทธาว่าให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังสืบต่อไปขอมีนักการบันนี้ชาลีกุมารลมปีแม้หันว่าพระชาลีสิสุริยาราชชาววงศ์เมื่อนดำเนินพาหนชาตุรองเป็นครบวนนำเสด็จสมเด็จพระยังคาแล้วให้ตรวจตราการตั้งค่ายช้างมารายเป็นขันกงพลรัฐานล้อมวงเป็นลานเพื่อจะป้องกันสารพภัยพาลมารึงข้าจะตุมบทแล้วให้พลราราชชารถเรียบเรียงเบียงบายหน้าตกพระพิงชายยังเชนตุดรเสียงให้ยารถโหดชันแสนอย่างคนนี่สานนันสานเถือนสะท้านถึงเขตขันฮิรีวงโคตมาสัตโตส่วนสมเด็จรายยศประยุรายศขาดเดียววงพระโสดเทินทรงสดำสับทัสามเนียงเสียงพิลึกล้ำคำบรรณาตสานดุงพรันไทยไว้วาดวาราชชามปรปักชารอยชายยกมาหักชิงพิภพรบพนคราศีพีแล้วพิฆาตข้าสมเด็จพระยอดสมเด็จพระบรมชนกาธิบดีให้ดับชีพจึงยกนาภาหนเร็วรีบมานตามติดหวังจะพระหารพรานชีวิตอาจตามมาเสียงครามมังในครั้งนี้เจิงพานพระเอกอังคารมหินสีสุนทรานเทพ
งคานสัตว์อันเดียนนาเรศขึ้นสู่สิ่งขรามพรานเทศสอนพระองค์แล้วคอนทอนพระเนตรโดนนิคราชตุรงคาราชชาสินนานายสันทานทีนานแลหิขาเวดุคราสุงผู้ทรงศิลสมาธิญาณส่วนสมเด็จพระชอมพผู้พานพระนครสีพีสีสนชัยนรธิเวศจึงตรัสแก่พระเอกคาเรศราชเทพีผู้สันดีอดุลยลักษณะวิราชว่าเราจะไปสู่สำนักพระอุรสาธิราชพร้อมกันพอจะบังเกิดเศร้าเส้นสันคำสดโศกด้วยอัญญมัญญวิโยงยายีตัวของพี่นี้จะเข้าไปก่อนชาวเจียงบทจรเข้าไปตามโตภายหลังแล้วให้สองกุมารรอรังอยู่สุดท้ายจึงคอยพันพายผ่อนคานข้าวไปเป็นลำดับแล้วเท้าเธอค่อยกราบทับพระเทียมพลบายนาคืนมณฑลสกลอนาเขตจึงเสด็จลงจากพระคชาธาเรศราชกุญชรทรงสาพักผู้สิ้นตามพรชาวเวียงพรางอังสางพระนมพรางก่อนลีลาและวิลาศแวดล้อมด้วยโมพิมุขามมาตทายนดมยุงรายญาติยังอาสมศักดิ์ขันธติเยตเพื่อจะอภิเษกสองขันติยานทิมเบตวรมวงศ์ให้สืบสาวเวยมายิ่งสุริยดำลงราชชานานจากเมื่อนทอดพระเนตรเห็นพระลูกรักรวมพระไทยอันทรงพระพฤทธิ์พร้อมพินสายอินสีเวทดุจเจ้าองค์สมเด็จอมาเรศอันลีลาศลงจากพิภพสุนทาวาสบรมพิมาน
มีพระอาการกายจิตตวิเวกทรงสังวรสานเลกสานลากามกบด้วยมัญญาตเสียงเงียบงามเงื่อนอริยพงษ์เมื่อทรงเกินสานสีสุริยวงศ์ทอดพระเนตรเห็นสมเด็จพระบรมนเรศราชชามบองพิษกองคราธามปัจจุคมนาการชุรีคอนกราบลงกำฟ้าพรามบาทเมื่อเท้าเธอจะทำข่าวสองกุมารดรนนเรศพอทูลสารน้องประพฤติเหตุขึ้นดังนี้จึงตรัสว่าสองกุมารกุมารีล้านรักราชซึ่งชาวทรงพระสารให้เป็นทานพระบิดานี้คนไทยท่าอาจารย์ด้วยพระราชทานสำเร็จแล้วเจ้าจงพองแผ้วพูนเพียรมยานเดือดร้อนเตรียมตรมกำมลโศกเท้าเธอได้ทรงสดับก็ระงับที่ทุกขวิโยคอยเบิ่มบานจึงคราบทูลปฏิสันทานธรรมตึงปัปยาภาปิตุเรศเท้าเธอก็มีพระบัญชาตอบปิโยรสว่าสิ่งซึ่งชาวทำนั้นก็บริบูรณ์อยู่หมดไม่มีอันตรายทางไพรฟ้าประชาชนทางหลายไม่เดือดร้อนพอผู้โอรรวมอุทธรจงสามสารผ่านนานสมเด็จพระพุทธดีศรีวิมลมานมกุติยานองเสด็จถึงขอบคันคันติยาวาดทอนชาลองพรำบาทบททางจลารีส่วนสองขันสัตว์ทอดพระเนตรเห็นพระพุทธานดีราชมารดานันพระคานให้ชาลีบรมดัดานาถขอเวทล้อมด้วยอเนกกุมารราชบริพารเสด็จถึงอาสมสถานทีมพยนิเวศส่วนรามัตสีได้ทอนพระเนตรเห็นพระเจ้าลูกทั้งสององค์ส่วนสองคุมารพอวางวิ่งเข้ากอดพระชนนั้นนี้ส่วน
นสมเด็จบรมบพิตรเวทสันดรทางสมเด็จพระยังคายังกิ่งก่อนทรงคันแสงส่วนแสนพินลาบจนถึงวิสัญญีภาพสลบลงทางหกพระองค์ปิ่นพาดโอษท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้หกกษัตริย์สลบลงไปท่านผู้ใดใครผู้หนึ่งปรารถนาที่จะให้หกกษัตริย์ได้ฟื้นคืนจากสลบก็ช่วยกันหายาลมยาอมยาพ่นเอามาถวายหกกษัตริย์หกกษัตริย์จะได้ฟื้นคืนจากสลบยาลมก็ต้องยาลม108จำพวกยาดมก็ต้องยาดมท่านเจ้าคุณทั้งสูตรทั้งดมได้หลอดเดียวกันหรือยาดมตาโปยเซียนเอามาถวายหกกษัตริย์หกกษัตริย์จะได้ฟื้นคืนจากสลบทำบุญตรงนี้มีอานิสงส์ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งไม่ต้องกินอาหารเสริมไม่ต้องเพิ่มวิตามินชีวิตท่านทั้งหลายจะพ้นจากภัยพิบัติจะสุขสวัสดิภาพตลอดกาลและนานเทินสาธุบรรดาผู้พาหุนจตุรงคาราชชามนตรีทางเส้นสาพราสานุมนารีนิกรคามนานหอยชวนคานลมสรบสอบเสียงสังเวชสิ้นทางบริเวณจังหวัดสักขทัตถิเยหันติยาสมเปรียมปานประหนึ่งว่ากำลังลมอยู่ขันธวัฏอันผ่านสรุวานภายลมระเนรนาดเป็นมหัศจรรย์นานพร้อมบังเกินคุราหุนทวงสร้างก้อนคำเริบรอบสาธานสานเถือนถึงเขนขอบจะเข้าวานพื้นพาสุธาทานนิโคมากำปนาดตลอดถึงพิภพสุนทาวาสอันสูงสุดสังขารโลกทางพระมหาสาครสมุทรอ่อนที่ฟองนองลารอกราทบกระทั่งฟังครันชอกชาญชาติชานสิเนรุปาพัทราชาทางคุณเข้าพระหิมพานสัตตบริพันธ์สิเนรุราชอ่อนน้อม
นอย่างจะพิวาทพระบารมีสร้างโกนเทวราชาส่วนสมเด็จวชิรภานีมากุฎิเทเวศทรงพระอาบุญการก็สามเหตุแห่งมาสจันจึงบันดาลหาฝนโบกคราวาสันตวสิกขาราให้ตกครองในที่ชุมนุมขาดยวงศาทั้งหกกษัตริย์หอคอยบันเท้าที่ทุกขโทมันนัดให้ชมเชิญต่างก็ได้สติฝืนคืนสมปรดีผลจางวิสัญญีขันเตนาเรนทรังสุนสมมุติทินเทวาราชจงทรงพระกรุณาโปรดยองโทษทีมประมาทแต่หลังมาขอเชิญเสด็จละอองทุลีลาพนวัดพรายสองซึ่งขาดเตียวิสัยสวรรค์เย็ดคืนพระนครอันพิเศษด้วยสิริราชสมบัติสืบสาวเวยสวรรค์ยังทีมปาดทวันระยวงศ์เป็นมิ่งมากุฎดำรงสักคนอนานจากจะได้เป็นที่พึ่งพามนักสัตทวานิกรให้บรรเทาทุกข์ที่เดือดร้อนระงับภัยรุดมาสเวทตายชาติชายอ่านกลางกันได้ร่มเย็นไปทั่วทุ่งอเนกอานันทนิขอรับประชาชนจงทรงพระกรุณาโปรดรามนิมนต์ข้าพระบาทฟุ้งเส้นนาเพลิงธรรมาตรานพรานช้างอ่านกรามทูลอาราธนาโยนีเถิดท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายความในขันธ์กษัตริย์นี้จบลงตรงที่หกกษัตริย์มาพบขันถึงวิโยคโศกสันเป็นลมล้มสลบลงไป
พระอินทร์จึงบันดาลให้ฝนบกครพัดตกลงมาพวกกษัตริย์จึงฟื้นได้สติต่างขอกมาลาโทษซึ่งกันและกันจากนั้นก็โปรดให้พระเวสสันดรศึกจากเพศฤาษีครับไปครอบครองนครศรีพีสืบต่อไป6 7 8 ตุลาคมที่วัดทองนพคุณเขตคลองสารกรุงเทพมหานครมีเทศมหาชาติ3 วัน6 7 8 ตุลาคมท่านได้มีโอกาสไปร่วมอนุโมทนาบุญมหาชาติวัดทองนพคุณส่วนงานกฐินพระราชทานนั้นกำหนดวันที่ 24 ตุลาคมเวลา 13:30 น.กฐินพระราชทาน 24 ตุลาเวลา 13:30 น.ท่านได้มีโอกาสไปร่วมบุญใหญ่กำไรชีวิตทั้งสองบุญได้ตามอัธยาศัยพระธรรมเทศนาในขันธ์ชกษัตริย์ซึ่งอาตมาภาพได้หยิบยกมาเทศนาให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังสมสมัยได้เวลาในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพในนามของทางพระศาสนาขออนุโมทนาสาธุการต่อกิจกรรมบุญพิเศษเทศมหาชาติเสริมธรรมเสริมปัญญาเสริมบารมีเสริมความดีให้แก่ชีวิตซึ่งท่านทั้งหลายได้มาร่วมบำเพ็ญให้เป็นไปในคราวครั้งนี้นับว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตเป็นอย่างยิ่งบุญแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์บุญแล้วที่ได้พบพระพุทธศาสนาบุญแล้วที่ได้สดับพระธรรมเทศนาบุญแล้วที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยบุญแล้วที่ได้เกิดมาเป็นพระฝาของพระเจ้าแผ่นดินด้วยอำนาจทานศีลภาวนาทั้ง3 ประการนี้ขอจงมาเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนให้เจ้าภาพทุกคนสาธุชนทุกท่านจงประสบแต่สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยสิ่งอันพึงปรารถนาจงทุกประการชะคัติยับปับพังนิติตังชกษัตริย์ประดับประดาด้วยพระคาถา36 พระคาถาเอวังโคมีด้วยประการฉนีสาธุคณะศรัทธาสาธุชนที่มีเต้าน้ำกรวดอยู่แถวหน้าเรียนเชิญได้เตรียมกรวดน้ำรับพรพร้อมกันทุกท่านทุกคนนะครับยะถาวาริวาหาภูราภาริภูเรนติสาคาลังเอวเมวัยตุทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิทังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยธามณิโชติราโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโคภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุท่านพระครูประหลัดสุวัฒนธีรคุณผู้ช่วยเจ้าวาดและเลขานุการวัดทองนพคุณเขตคลองสารกรุงเทพมหานครได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนากันที่12ชกษัตริย์เสร็จสิ้นตามสมควรแก่เวลานะครับกันต่อไปกันที่13
ดี๋ยวจะต่อเนื่องนะครับพระเดชพระคุณองค์พระธรรมกถึกท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเทพวชิระวาที กับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสได้โปรดเมตตาเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านพระครูประหลัดสุวัฒนะธีรคุณโปรดเมตตาลงมานั่งยังเก้าอี้รับรองด้านล่างอยากได้เรียนเชิญคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายกันเทศบูชาธรรมเรียนเชิญคุณวิษณุกรองกันภัยและในนามคุณมรกตยิบอินซอยเข้าถวายผ้าไตรและก็ปัจจัยนะครับลำดับที่สองก็เรียนเชิญคุณนิตยามีแสงเป็นผู้แทนเจ้าภาพถวายกระเช้าไทยธรรมนะครับเรียนเชิญคุณนิตยามีแสงเป็นเจ้าภาพได้เข้าถวายกระเช้าไทยธรรมสาธุอนุโมทนาบุญทุกท่านยังมีพานผลไม้มงคลนะครับพานผลไม้มงคลเจ้าหน้าที่ได้ทยอยยกมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับพานผลไม้มงคลยกมาเลยนะครับเอาของแม่ชีมาก่อนก็ได้นะครับของท่านดร.แม่ชียุวิปภาสนะครับแล้วก็ของท่านดร.กุลณพัฒน์นะครับยกมาก่อนเลยก็ได้นะครับกับอารัตนาแม่ชีดร.ยุวิปภาสกับแล้วก็ท่านดร.กุลนัทนะครับถวายผ่านผลไม้มงคลอาสาธุเรียนเชิญคุณวิษณุกรองกันภัยและคุณมรกตยิบปินซอยถวายผ่านผลไม้มงคลด้วยนะครับในนามครอบครัวคณะศิษย์กลุ่มไร้ธรรมปัญญานี่แหละครับก็เข้าถวายผ่านผลไม้มงคลด้วยมีเพิ่มเติมนะครับมีเพิ่มเติมก็ยกมาตามลำดับกับมีเพิ่มเติมผ่านผลไม้คุณจารุวรรณสิงห์ขรวัตรเรียนเชิญครับท่านนั่งอยู่ตรงไหนเป็นเจ้าภาพผ่านผลไม้มงคลบูชาผ่านละ 3,000 บาทนะบูชาธรรมกันเทศผลไม้มงคลก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณสิยามนพัวพัฒนาขจรเจ้าภาพทุกกันทุกวันเนี่ยนะครับกับคุณนิตยามีแสงเรียนเชิญด้วยนะครับเรียนเชิญแทนญาติก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันคุณสรุดาอิ่มอำนวยทรัพย์อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนก็คุณจารุวรรณ ถวายแทนเลยนะครับถวายแทนเลยกับชื่อบางทีชื่อมาเจ้าตัวไม่มาก็สาธุแล้วนะได้บุญแล้วนะครับกับผมทางนี้ก็คุณนิตยามีแสงนะครับคุณสารุดาอิ่มอำนวยทรัพย์อยู่ไหมครับหรือผู้แทนมาถวายก็ได้นะครับให้ป้าเป็นผู้แทนเข้าถวายเลยคุณเบญจพรหัสดินวิชัยอยู่ไหมครับ ท่านเป็นเจ้าภาพทุกผลไม้ผ่านผลไม้ทุกกันเหมือนกันนะครับให้เข้าถวายแทนเลยครับนะถวายแทนเลยกับพี่น้องไม่ได้มาประเคนไม่ได้มาถวายก็สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับกันต่อไปนะต่อเนื่องเลยนะครับรอให้เจ้าหน้าที่พิธีการเตรียมธูปเทียนเพื่อได้จุดสักการะบูชากันต่อไปอีกสักครู่เดียวนะครับอีกสักครู่เดียวกับเดินทางมาถึงปลายทางแล้วนะครับปลายทางพี่น้องไม่ต้องตกใจนะพรุ่งนี้บำเพ็ญกุศลวันออกพรรษาด้วยวันมะรืนนี้ก็ตักบาตรเทโว
ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เราพี่น้องมาปฏิบัติธรรมให้ครบ5 วันได้ยิ่งดีเลยนะครับนะพอครบ5 วันไม่รู้จะกลับบ้านทางไหน ในเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกโบราณอาจารย์ท่านแบ่งเป็นตอนหรือเป็นกันไว้13 กันนั่นแหละครับนะกันต่อไปที่ว่ากันนครกันนี้ก็จะเป็นกันที่13กันสุดท้ายของเรื่องมหาชาติเวสสันดรชาดกจะมีกันพิเศษอีก1 กันก็คือกันพระธาถาพันธ์นะพระคาถาพันธ์สุดท้ายสุดจริงๆนะครับนะในกันที่13เอาคุณตามาช่วยก่อน คุณตามาพร้อมกับคุณยายนะกันที่13เรียกว่านครกัน48พระคาถานะครับในเรื่องเนื้อหาสาระโดยสรุปก็จะพรรณนานะครับพรรณนาถึงพระเวสสันดรพระนางมัตสีรวมทั้งพระราชโอรสพระราชธิดาพระกันหาชาลีที่2 พระกุมารก็จะได้เสด็จกลับนิวัตรคือกลับพระนครครองราชย์ครองเมืองตามลำดับต่อไปก็จบบริบูรณ์นะครับเนื้อหาสาระโดยละเอียดพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเทพวชิระวาทีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสคณะศิษย์เรียกด้วยความเคารพนับถือว่าท่านเจ้าคุณชัยวัดประยุรวงศาวาสนะผลงานทางวิชาการมากมายท่านเป็นพระนักเทศน์นักสอนนักบรรยายนักเขียนนักคิดโอ้โหมากมายเลยนะครับรางวัลที่ได้รับประกาศเกียรติคุณท่านมากมายนะครับพรรณนานะแต่รางวัลที่พระเดชพระคุณมีความปลื้มปิติยินดีมากก็คือรางวัลได้รับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรจากพระหัตถ์สมเด็จพระเทพนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะพระสงฆ์ผู้ทำคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนานะครับผลงานทางวิชาการท่านก็มากมายผลงานการบรรยายการเทศน์การสอนการเผยแผ่ตลอดชีวิตสมณเพศของพระเดชพระคุณนี่แหละครับมากมายเราที่เป็นแฟนคลับก็คงทราบกันดีนะครับเนี่ยเทียนกำลังจะครบนะพระเดชพระคุณครับผมก็วันนี้สุดท้ายยังไม่วันนี้สุดท้ายก็พระเดชพระคุณก็มีเวลาถึง5 โมงเย็นว่างั้นนะการสุดท้ายนครกันของพระเดชพระคุณก็จะเริ่มในเวลาต่อไปนี้นะครับการสุดท้ายสุดกันพระคาถาพันธ์การพระคาถาพันธ์ก็รวบรวมพระคาถาในเรื่องมหาชาติเวสสันดรชาดกเป็นภาคภาษาบาลีภาคภาษามาคตมาชี้แจงแสดงก็ใช้เวลาประมาณ1.5 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนะกันพระคาถาพันธ์นะครับซึ่งกันต่อไปท่านเจ้าคุณอาจารย์กับกันพระคาถาพันธ์นั้นนะครับท่านเจ้าคุณพระสรพานกวีคณะศิษย์เรียกด้วยความเคารพนับถือว่าท่านเจ้าคุณเฉลียงผู้ช่วยเจ้าวาดที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เนี่ยนะก็จะได้โปรดเมตตาเป็นองค์แสดงท้ายสุดนะครับพร้อมแล้วนะครับธูปเทียนพร้อมเครื่องสักการะบูชาก็จะได้เรียนเชิญคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพเป็นผู้แทนพวกเราทั้งหมดจุดธูปเทียนเครื่องสักการะบูชาเปิดกรวยถวายราชสักการะบูชาด้วยตามรายนามดังต่อไปนี้นะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ในนามคณะสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชดังสฤษดิ์ก็ขอเจริญพรแล้วก็เรียนเชิญคุณนิตยามีแสงได้กรุณาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเริ่มพิธีครับขอเรียนเชิญครับคุณนิตยามีแสงรวมทั้งคณะญาติก็มาเป็นเจ้าภาพทุกกันเหมือนกันนะครับมาเป็นเจ้าภาพกันเทศมหาชาติทุกกันสาธุชนคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพทุกท่านได้กรุณาน้อมประนมมือเป็นบุญญกิริยาบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพคณะที่สองเปิดกลวยถวายสักการะด้านหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระสังฆราชขอเรียนเชิญคุณวิษณุกรองกันภัยและในนามคุณมรกตยิปินซอยนี่ก็เป็นมีจิตศรัทธารับเป็นเจ้าภาพทุกวันทุกกันเป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะตลอดงานนะครับอัญเชิญพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระสังฆราชพระประมุขแห่งคณะสงฆ์ไทยมาประดิษฐานเป็นสิริมงคลนะครับเรียนเชิญคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพสาธุชนลุกขึ้นยืนถวายพระเกียรติจะได้เรียนเชิญคุณอาลิสาริมดุสิตและคุณพัชธนิดาสดุรีเพลินนะครับสองท่านครับจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะเบื้องหน้าสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพระอนุชาธิราชและพระมหาอุปราชพระราชาพระองค์ที่สองในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองผู้ทรงสถาปนาวัดมหาธาตุยุวราชดังสฤษดิ์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วยนะครับคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพคณะท่านที่สี่ขอเรียนเชิญท่านดร.กุณพัฒน์พัฒนรรัตน์นะครับเปิดกลวยเบื้องหน้าถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงพระองค์ปัจจุบันพระประมุขของชาตินะครับคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพคณะที่5ในนามพี่น้องผู้มาปฏิบัติธรรมจะได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะเบื้องหน้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหินสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์กับเรียนเชิญผู้แทนครับผู้แทนเลขธรรมปฏิบัติเรียนเชิญแถวหน้าทั้งท่านหนึ่งครับเรียนเชิญครับเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหินเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับผู้ทรงเป็นบุพการีชนของวัดมหาธาตุยุวราชดังสฤษดิ์นะครับขอบพระคุณครับได้นั่งลงตามปกติครับจุดเทียนส่องธรรมด้านหน้าธรรมาสขอเรียนเชิญคุณจิยามนทัวพัฒนขจรนี่ก็เป็นมหาอุบาสิกาของวัดมหาธาตุเราเป็นเจ้าภาพการเทศทุกวันนี่แหละครับเนาะครับเป็นผู้แทนพวกเราจุดส่องธรรมรัตนาแม่ชีมาเป็นประธานนำจุดเ
ทียนที่บาทน้ำพุทธมนต์และก็คณะศรัทธาแถวหน้าคุณวิษณุกรองกันภัยคุณปิยามนตัวพัฒนกจรและก็คณะศรัทธาคุณนิตยามีแสงเรียนเชิญด้วยนะครับเรียนเชิญแล้วก็คณะศิษย์ผู้มาปฏิบัติธรรมขออภัยคุ้นหน้าคุ้นตานะ ถ้าจะให้เอ่ยรายชื่อถามชื่ออะไรชื่อ ก่อนนึกไม่ออกเหมือนกัน ชื่องามก็แล้วกันชื่อสวยงามนะงามด้วยศีลงามด้วยธรรมงามด้วยบุญหนุนนำนะมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันจุดท่านละเล่มนะครับนะแม่ก็มาจุดด้วยนะครับที่บาทน้ำพระพุทธมนต์ก็มีเทียน23เล่มนะครับอย่างน้องๆนี่ก็มาทุกวันเนาะก็คุ้นหน้าคุ้นตาครับก็มาจุดด้วยกันแบ่งบุญด้วยกันนะครับเล่มสุดท้ายจุดไม่ได้ทุกคนก็จับต่อนะ จับต่อด้วยกันต่อบุญด้วยกันนะครับต่อบุญด้วยกันต่อบุญเพิ่มพูนบุญและบุญบารมีทานนะบารมีด้วยกันนี่แหละครับทางนี้ก็เหลือ 2-3 เล่มสุดท้ายนะครับจับต่อเลยนะครับนะในแถวก็จับต่อด้วยกันนะจับต่อด้วยกันคณะศรัทธาสาธุชนที่ไม่ได้ออกมาจุดก็น้อมประนมมือกล่าวสาธุการอาสาธุครบทั้ง23เล่มเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญกลับไปนั่งในเก้าอี้รับรองที่เดิมนะครับที่เดิมขอบคุณอนุโมทนาบุญนักดนตรีไทยจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรนะครับได้ขับกล่อมบรรเลงขอโอกาสพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเทพวชิระวาทีองค์พระธรรมกถึกตั้งแต่ภาคบ่ายการแรกในเบื้องต้นได้บูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลก็ยังบริสุทธิ์สมบูรณ์อยู่นะครับเพื่อประหยัดเวลาก็จะได้ขออนุญาตนำกล่าวคำอาราธนาธรรมเพื่อพระเดชพระคุณได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนากันที่13นครกันตามลำดับต่อไปจนกว่าจะสมควรแก่เวลาณโอกาสบัดนี้ครับพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจัตถาสันติทัสสตาปราชคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจฉาเจ้าหน้าที่เสียงเปิดเสียงไมโครโฟนที่ธรรมาสด้านหน้าพระเดชพระคุณให้เสียงดังๆเลยนะครับเสียงดังๆขอบคุณครับยังไม่ได้ยินเสียงนะน้องคณะอนุศาสนาจารย์ดูด้วยว่าเปิดสวิตช์หรือยังเนี่ยนะครับก็อำนวยความสะดวกถวายพระเดชพระคุณ1 2กลัวพระอาจารย์กลัวโฆษกพระเดชพระคุณ เสียงดังอีก
1 2 3ดังไหมพระเดช ฮัลโหล1 2 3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 ทำไมไม่ดังเหมือนเมื่อวานนะทำไมไม่ดังเหมือนเมื่อวานวันก่อนมันดัง วันก่อนดังนะครับพระเดชบุญครับ เดินกันมาล็อกตัวนี้ล็อกตัวนี้ตัวนี้ฮัลโหล1 2 3เพิ่มเสียงให้พระเดชพระคุณได้นะครับใหม่ตัว ฮัลโหล1 2 หน้า 3 ธรรมาสนะครับ ละพระเนี่ยอยากดังแต่ไม่มันไม่ดัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังสุตวามหาสัตโตปิตราสัตถิอิงสัลปันโตอิมังคาธรรมาธัมเมนรัจฉังกาเรนตังรัตถาปปาชยิธรรมังตวันเจชานปทาเจวาเนคขมาจะสมาคตาตัสมาโทสังกัตวานวะจันนังตวังกโรหิเมอิสิลิงคังนิริตวาราชเวสังอาคันหสี
ถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณพระพรหมวชิราธิบดีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ขอแสดงคารวะอปจายนธรรมต่อท่านพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการในพระอารามแห่งนี้มีพระเดชพระคุณพระพรหมวัชรวิมลมุนีเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเป็นประธานด้วยความเคารพอย่างสูงขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านในเบื้องต้นขอเจริญพรท่านสาธุชนว่าเจริญสุขสวัสดีญาติโยมน้องพี่ทุกท่วนหน้าประนมมือนั่งฟังเทศนาขอกล่าวคำว่าสวัสดีได้พบหน้ากันก็สุขสันต์หันษาทุกท่านที่มาฟังเทศน์และบูชากันเทศน์มหาชาติวัดมหาธาตุกันนครกันนี้ถ้าใครฟังพระเทศน์จบขอให้ประสบแต่โชคดีโชคดีแล้วก็โชคดีแต่ถ้าใครลุกหนีเจ้าประคุณขอให้เป็นมหาเศรษฐียิ่งขึ้นไป สาธุทั่วกันเหมือนเดิมท่านทั้งหลายการเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกอันเป็นบุญประจำปีประเพณียอดนิยมของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ประจำปีพุทธศักราช 2568 นี้ได้ดำเนินมาถึงกันที่ 13 แล้วมหาชาติเวสสันดรชาดกมีเนื้อความยาว13 ตอนหรือ13 กันรวม 1,000 พระคาถากันนี้เป็นกันที่ 13หรือตอนที่ 13ประดับประดาไปด้วยพระคาถา48 พระคาถาเนื้อความของกันนี้เป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมาณุชิตชิโนรสองค์รัตนกวีศรีสงไทยและรัตนกวีเอกของโลกวัดพระเชตุพนในกันนครกันมีเนื้อความยาวรวม10 แหล่ด้วยกันเพลงประจำกันของกันนครกันนี้เรียกว่าเพลงกลองโยนเพลงกลองโยนเป็นเพลงประกอบกริยาการยกขบวนเสด็จพยุหญาตราอย่างมีศักดิ์พรั่งพร้อมไปด้วยขบวนอิสริยยศอย่างสมพระเกียรติความสำคัญของกันนี้เป็นการสวัสดีมีชัยญาติโยมอาจจะไม่ได้ฟังกันใดกันหนึ่งไม่เป็นไรแต่ถ้าได้ฟังนครกันก็ประดุจว่าได้ฟังครบทั้ง13 กันเพราะกันนี้เป็นกันประมวลเรื่องราว
ที่บอกว่าเป็นการสวัสดีมีชัยเพราะเป็นการเข้าบ้านเข้าเมืองสถานการณ์ทุกอย่างที่เคยวิกฤตก็กลับสู่ปกติดังเดิมอะไรที่เคยขัดข้องขัดก็คลี่คลายอะไรที่เลวร้ายก็กลับกลายเป็นดีอะไรที่เคยร้าวฉานก็กลับมาสมานสามัคคีคนที่เคยเดินขบวนขับไล่สุดท้ายก็กลับพากันไปต้อนรับพระเวสสันดรเคยนิราชก็ได้นิวัตรบ้านเมืองที่เคยรุ่งริ่งก็กลับมารุ่งโรจน์บุคคลที่เคยประกาศเป็นศัตรูที่สุดก็กลับมาเป็นหมู่มิตรคนที่เคยจองเวรจองกรรมที่สุดก็ได้รับอภัยฝูงชนที่เคยร้องไห้ก็กลับมาหัวเราะที่เคยระทมทุกข์ก็กลับมาปีติสุขทุกท่วนหน้าเพราะฉะนั้นท่านผู้ใดได้ฟังเทศน์นครกันต์ผู้ใดได้บูชามหาชาติกันนครกันต์นักปราชญ์ท่านพรรณนาอานิสงส์เอาไว้ว่าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดจะสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการจะเดินทางไปไหนมาไหนจะไร้อุปสรรคเรียกว่าจะโชคดีมีชัยทั้งขาไปขากลับจะโชคดีมีทรัพย์ทั้งขากลับขาไปจะโชคดีมีชัยไม่มีภัยไม่มีโรคจะโชคดีมีโชคไม่มีโรคไม่มีภัยมีแต่ความสวัสดีเนื้อความย่อของกันนครกันต์สืบเนื่องมาจากกันชกษัตริย์ที่12ที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้ความว่าเมื่อพระเจ้ากรุงสนชัยพระนางผุษดีพร้อมด้วยหมู่เสนาข้าราชบริพารได้ยกพหลพลโยธีมาถึงเวิ้งว่างเขาคิริยวงกฏ6 กษัตริย์ได้พบกันด้วยความดีใจและด้วยความเสียใจคืออารมณ์สุขกับอารมณ์โศก2 อารมณ์นี้มาปะทะกันดีใจที่ได้พบกันเสียใจที่ได้พลัดพรากจากกันมาด้วยเหตุการณ์ทางบ้านเมืองทำให้6 กษัตริย์พร้อมด้วยหมู่เสนาข้าราชบริพารถึงวิสัญญีภาพคือสลบลงตรงนี้แหละที่ฝนโบกครพัดซึ่งเป็นฝนที่ตกลงมาด้วยอำนาจเทวานุภาพประพรมท่ามกลางขัตติยสมาคมทำให้6 กษัตริย์พร้อมได้หมู่เสนาข้าราชบริพารพากันฟื้นคืนสมบฤดี
เมื่อฟื้นคืนขึ้นมาแล้ว ก็ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบด้วยความห่วงใยซึ่งกันและกัน ขอลุแก่โทษซึ่งกันและกัน ที่ได้ผิดพลาดล่วงเกินกันมานาน และที่สุดก็วิงวอนขออาราธนาให้พระเวสสันดรพระนางมัตสีนั้นลาผนวดไพรหรือศึกจากการเป็นดาบทดาบชินีนอพระชินสีได้รับการวิงวอนถึง2 ครั้ง 2 ครา มั่นพระทัยว่าเขาตั้งใจมาเชื้อเชิญจริงๆจึงรับอาราธนา เมื่อรับอาราธนาแล้วเรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นประการใดจะได้ฉลองศรัทธาในเนื้อความนครกันสืบต่อไป โพธิสัตว์โตสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์สีวิสุทธิเทพวงศ์มีพระกำระจำนงจะครองสิริสมบัติจึงขอพรแด่สมเด็จวชิรหัตถเทเวศขอที่ทูลทัดขัดพระพิตุเรศราชนรีด้วยเกรงประชาชนจะชวนกันดูบินว่าพระไทยเบาไม่หนักหน่วงจะลวงเข้ายินร้ายจึงทูลสนองด้วยครองขัตติยราโชบายดังนี้เมื่อสมเด็จพระจอมศรีพีตรัสอาราธนาถึงทุติยวานก็รับพระราชโองการวสาธุแล้วมิใช่ตะโตเหมาะตถะนันตรังในลำดับนั้นหมู่พิมุขมาศราชมนตรีทั้งแสนสุรเสนีในและนอกตำแหน่งก็เร่งรัดจัดแจงแต่งตามกระทรวงสำหรับพระราชพิธีทั้งปวงทุกประการสัญชยนรินโทส่วนสมเด็จพระเจ้ากรุงสนชัยนราธิเบศรบรมราชบิดาก็ตรัสถามถึงมรคาอันประดับมุขมนตรีก็กราบทูลว่าเสร็จสับโดยพระราชประสงค์ขออัญเชิญพระยอดขัตติยวงศ์มกุฎเกศเสด็จดำเนินนิวัตนิเวศเวียงชัยท้าวเธอก็สั่งให้ไปทูลพระเอกอัครดนัยนอกษัตริย์เพรินจาราเปตวานแล้วให้เอาพิชัยเพรีรัตไปตีประกาศแก้หมู่จตุรงคประชาราอาจสิ้นทั้งปวงกำหนดจะยกพยุหะกำหนดจะยกพยุหะทับหลวงคืนข้าเอาสู่กรุงไกรพระพิชัยศรีพีมหานครบุรี
กัมมาจะสมาคตาฝ่ายฟูงประชาชาวนิคมชนบทก็ตามแวดล้อมประจอมวยุรยศยอดขัตติยวงศ์เท้าเธอก็ให้ขยายขยื่นพยุหะจตุรงคราชโยธีมาโดยลำดับสะทนละวิธีแถวเตือนทุเรศประทับร้อนแรมในหิมเวทตามระยะทางให้เดินนิกระแสนเสนางแต่วรโยดเป็นกำหนดพร่างชมวนมพนัสบันพดปรึกษาขนานทั้งเสียงจักจันปนเรทั้งห้วยระหานเหวศิลาลาดสนอเสียงปักษาทิชาชาอาดร้องระงมปลายทั้งเสียงจักจันพันเรไรระรีเรื่อยฟังดีก็จำเฉยชื่นอาวรณ์หกกษัตริย์เสด็จโดยปนาดรดูมโหฬารด้วยแสนสุรังคพราหานแหนแห่แลพิลึกสนั่นเสียงให้โรดโคจะก็อ่องกึกในกลางดงสัตถิโยชนมะขังสินมลคารายไพรระหง60 โยดโดยนิยมมาถ้าจะนับแต่วันบรรพชากำหนดนานถึง7 เดือนได้พระราชทาน2 กษัตริย์ชูโชครีปลัดมาโดยมราคา15 วันจึงถึงพระพาราเชตุดรแต่ตระเตรียมพลนิกรอยู่7 วันจึงยกไปยังเขตคันคิริยวงกฏกว่าจะบรรลุพระอาสมบทถึงเดือน1 ก็23 ราตรีแต่ยับยั้งอยู่ในปนาลีได้เดือนเศษจึงยกพลนิวัตนิเวศเวียงชัย2 เดือนก็ถึงกรุงไกรพระพิชัยศรีพีสิริเป็นปี1 กับ15 ราตรีไม่เคลื่อนคลายจึงคืนข้าวพระพาราและตัดสมิงคะเนขนานันก็ร้อนถึงอาสนโกสีสักเทวราชจึงยังหาฝนสัตตรัตนามาศมีพันนานาคือสุวรรณหิรัญมุกดาเวนุริยจำราช
ทางวิเชียนมณีราชตรณประพานก็ครบ7 ประการสรรพสิ่งวิเศษให้ตกเต็มสกลนคเรศทั่วทุกรำนาวชานุมัตตังเลิกประมาณเพียงข่าวควรจะยินดีแต่ในบริเวณจังหวัดปราสาทสีท่วมถึงเสเอวดูมหัศจรรย์จึงเป่าประกาศให้ราษฎรชวนกันมาคุยคนเป็นของประชาชนตามข้ามเขตเหลือนั้นให้คนข้าวนิเวศทองประคลังหลวงฝูงชนทั้งปวงก็ชวนกันชื่นบานทานนมุเขอุปัฏฐเปสีท้าวเธอก็ตั้งบำเพ็ญพระบรมโพธิที่สมภารทานบารมีโดยพุทธางกุรประเพณีนานและเวสสันตโรราชาอันว่าสมเด็จบรมคติยาธิบดินทร์อสัมพินพงษ์เวสสันตรมหาราชสัพปัญโยอันประกอบได้ประปรีชาฉลาดในที่จะบำเพ็ญทานท่านังคัตวานาทรงเสพสร้างประกิตดาปินิหารทานบริจาคอันมากบริบูรณ์แก่พระอัจฉริยตราบถ้าเอากำหนดประชนมาชีพได้120 พรรษาก็ยัสเพทาก็ทำลายปัจจุปาทานขันธ์สวรรคตเกินไปอุบัติปรากฏเป็นสันดุสิตเทวราชเสวยทิพยสมบัติในรัตนพิมานมาอาจเมืองสวรรค์ชันดุสิตเทวพิภพสัทธาอิมังคาถาสหัสสะปฏิมันดิตังมหาเวสสันตรชาตกังอาหริตวานสมเด็จพระบรมนราศพศาสดาจารย์มีพระบรมบรรหารบรรทูลพระธรรมเทศนาซึ่งมหาเวสสันตรชาดก
อันประดับด้วยประคาถาพันหนึ่งจบลงแล้วก็มีพระพุทธดำรัสว่าภิกขเวดูกระสงฆ์ทั้งปวงอันว่าห่วงแห่งมหาเมฆพลาหกให้ตกซึ่งหาฝนโบกครพัดประวัตนาการลงในตำแหน่งบรพันธุพงศ์สมาคมแต่ในการก่อนครั้งพระตถาคตเสวยประชาติเป็นบรมคติยเวสสันดรด้วยประการดังนี้ตะโตสัจจานิปกาเสตวานลำดับนั้นสมเด็จพระจินสีห์ก็มีพระพุทธภาษิตสำแดงพระจตุราริยสัจธรรมทั้งสี่มีทุกขสัจเป็นต้นมีมรรคสัจเป็นอวสานที่สุดเมื่อจบพระพุทธเทศนาแล้วก็ประมวลมาซึ่งอดีตชาดกยกเป็นโอสานคาถาว่าชูจโกพรามโนรุทโธดูกระสงฆ์อันว่าชูชกชีชรารุทธชาติชกันกาศกลับชาติมาคือพระเทวทัตยโสธรราชอนุชาอมิตตาปนาจานางอมิตดาพรามณีนั้นครั้นกลับชาติมาคือนางจินจมานวิกาอันเป็นติทยสาวิกาเจตปุตโตอันว่าเจตบุตรมิครุทธปราณปานันกลับชาติมาคือพระชันนเถระอันเป็นสหชาติกับพระตถาคตอจุตตาปโสพระอจุตดาบทนั้นครั้นกลับชาติมาคือพระอัครทักษิณสาวกธรรมเสนาบดีสักโกสมเด็จวชิรปานีสุราธิบดีเทวราชกลับชาติมาคือพระมหาเถระอนุรุตวิสุกรรมโมพระวิสุกรรมเทพบุตรนั้นกลับชาติมาคือพระมหาโมคคัลลานะอุตระอัครสาวกผู้ยกเอตทัคคะฝ่ายอิทธิฤทธิอภิญญามัคครุมหิสีโหราชาเทพยดาที่เนรมิตเป็นพระยาไกลสรสีหราชกลับชาติมาคือพระอุบลวรรณาอุบาลีมหาขีณาสพเทพยดาที่แสร้งสรรสรีราพยพเป็นพยัคฆราชกลับชาติมาคือพระอริยสงฆ์สิมภรีเทพยดาที่ประวัติกายินทรีย์เป็นที่ปิราชกลับชาติมาคือพระจุลนาคมหาเถระทารเกรักขติเทโวเทพยดาที่เนรมิตเป็นพระบรมพุทธางกูลเวสสันดรราชดาบทมาอภิบาลสองสุริยราชโชรสในมัคคันตรประเทศนั้นกลับชาติมาคือพระมหากัจจายนะนราสภสาวกนางเทพธิดาที่เนรมิตเป็นพระนางมัตสีมารักษาสองคติยโปดกนั้นกลับชาติมาคือนางวิสาขามหาทายิกาบริจาคปัจเจยนาโควารโนพยาสเวทกเชนทรประเจยนาคนั้นกลับชาติมาคือพระมหาอริยกัสสปสังฆวุธาจารย์กะเรนุกาสจารินีนางกะเรนุสเวตสารผู้มารดาปัจเจยนาคนั้น
กลับชาติมาคือนางกีสาโคตมีสากิยวงศ์มัทราชาสมเด็จบรมกษัตริย์มัทราชปิตุรงค์แห่งพระมัตสีนั้นกลับชาติมาคือพระยามหานามะสักยราชอัพพันตเรมหามัจโจอันว่าอำมาตย์ผู้เป็นนายนักการนำข่าวสารอันเดือดร้อนไปกราบทูลแด่สมเด็จพระเวสสันดรนั้นกลับชาติมาคือพระอานนทเถระพุทธอุปถากท่านวัยยาวัจจามัจโจอำมาตย์ผู้ได้จัดแจงบริจาคสัตตสดกมหาทานประวัติสืบสันดานมาคืออนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีสัญชโยสมเด็จพระเจ้ากรุงสนชัยชนกาธิบดีกลับชาติมาคือสมเด็จพระบรมพุทธบิดาสุทโธทนะมหาราชพุทธสตรีเทวีพระนางพุทธดีชนนีนาถนั้นกลับชาติมาคือสมเด็จพระสิริมหามายาเทพบุตรพุทธชนนีพระนางมัตสีราชเทวีนั้นกลับชาติมาคือพระนางยโสธราพิมพาผู้เป็นมารดาพระราหุลชาลีกุมารโรพระชาลีดรุณคติยกุมารประวัติสืบสันดานมาคือพระราหุลชิโนรสาธิราชนางกันหาชินานาถนั้นกลับชาติมาคือนางอุบรวรรณาเทรีปริสาสหชาตาจาอันว่าสหชาตโยธีทั้ง60,000นั้นกลับชาติมาคือคณานิกรพุทธเวไนยทั้งหลายนี้เวสสันตโรสมเด็จพระเวสสันดรนราธิบดีนั้นกลับชาติมาอหังเอวะคือองค์พระตถาคตอันบรรลุโลกุตมาภิเษกสัมโพธิบารมีสิริคโนทรงซึ่งสิริโสภาคฉับพิตพันธรังสีพระรัศมีทึบทั้งแท่งมีพญามะประภาบนทนโดยรอบข้างละวานสัพพัญญูตรัสรู้ซึ่งนานาเนกวิธธรรมทั้งปวงทั่วไปในอัฏฐานะทั้งสามคือในอดีตการอนาคตการปัจจุบันการสัมมาสัมพุทโธตรัสรู้พุทธาภิเษกสัมโพธิญาณด้วยพระองค์มีอาการอันมิได้วิปริตทาเรทาชาตกังดูกระจตุพิษบรรสัตทั้งปวงจงตั้งโสตประสาทสดับซึ่งมหาเวสสันดรชาดกแล้วจงมนสิการกำหนดไว้โดยในพุทธภาษิตกถาอันพระตถาคตบรรทูลพระธรรมเทศนามาชนีหลับหมดหรือยังโยมเงียบสนิทเลยตั้งใจจริงๆที่พรรณนามานั้นเป็นเนื้อความในกันนครกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆว่าเมื่อพระเวสสันดรได้รับถวายตำแหน่งผู้ครองพระนครศรีพีดังเดิมแล้วหมู่คณะทั้งปวงจัดการเฉลิมฉลองอยู่ในป่านั้นเป็นเวลานานถึงเดือนเศษ
จึงเคลื่อนทัพกลับสู่กรุงไกรพิชัยศรีพีเชตุดรขณะที่เสด็จกลับนอพระชินสีห์เวสสันดรทรงรำพึงรำพันว่าจากบ้านจากเมืองมาเป็นเวลานานถึง1 ปีกับ 15 วันและไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวมาเลยทรัพย์สินสมบัติใดๆไม่มีทั้งสิ้นเมื่อกลับถึงบ้านถึงเมืองถ้ายาจกวณิพกคนเข็นใจรู้ข่าวว่าพระองค์เสด็จกลับมาก็จะพากันมาเข้าเฝ้าขอความช่วยเหลือแก้ทุกข์แก้ยากและจะได้อะไรพระราชทานเล่าตอนนี้แหละเทพเบื้องบนก็ดลบันดาลให้ฝน7 ประการเรียกกันว่าฝนสัตตรัตนะตกลงมาบันดาลความร่มเย็นเป็นสุขพระองค์ประกาศว่าตกในคามเขตบ้านใครให้เป็นสมบัติของผู้นั้นตกในที่สาธารณะทั่วไปให้นำเข้าพระคลังหลวงพระองค์เสด็จกลับมาปกครองไพร่ฟ้าประชาชีด้วยทศพิธราชธรรมทำให้ประชาชนชาวศรีพีมีความร่มเย็นเป็นสุขจนกระทั่งพระชนมายุได้120 พรรษาจึงดับขันสวรรคตไปปรากฏเป็นสันดุสิตเทพบุตรรอจังหวะโอกาสที่จะได้อุบัติมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นศาสดาเอกในโลกเมื่อพระเวสสันดรดับขันสวรรคตแล้วชาวเมืองก็จัดราชาภิเษกให้พระชาลีและพระกันหาปกครองไพร่ฟ้าประชาชนด้วยความร่มเย็นเป็นสุขสืบมาเนื้อความในกันนครกันสิ้นกระแสความลงตรงนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเล่าชีวประวัติของพระองค์เสร็จแล้วจบแล้วก็ตรัสประชุมชาดกยกอดีตนิทานว่าในมหาชาติเวสสันดรมีตัวละครถึง23 ตัวละครในครั้งที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรมีใครบ้างและครั้งที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเหล่านั้นกลับชาติมาเป็นใครบ้างก็ดังตัวอย่างที่ได้ประชุมชาดกหรือกลับชาติให้ญาติโยมทุกท่านได้สดับรับฟังจบลงไปเมื่อสักครู่นี้ญาติโยมทั้งหลายมหาชาติเวสสันดรชาดกเป็นคัมภีร์ที่เป็นคุ้มคลังแห่งสติปัญญาเป็นคัมภีร์สำคัญศักดิ์สิทธิ์คู่ชาติคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีมีคติที่ควรจำมีข้อควรจำมีคติธรรมที่ควรคิดว่าเรื่องมหาชาติเวสสันดรนี่สะท้อนคุณธรรมอะไรบ้างโบราณบอกว่าฆ่าช้างเขาต้องการงาฆ่าปลาก็ต้องการเนื้อฆ่าเสือก็ต้องการหนังฟังเทศก็เอาข้อคิด
จึงจะชื่อว่าได้สาระ จะได้ปอกธรรมะในเรื่องมหาชาติเวสสันดรตอนที่13โดยสังเขปให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังว่านอพระชินสีห์เวสสันดรทรงเป็นบุคคลต้นแบบเป็นตำราให้ชาวพุทธได้ศึกษาเป็นตำนานให้ชาวพุทธได้เล่าขานในฐานะคนที่ทำในสิ่งที่บุคคลอื่นทำได้ยากทนในสิ่งที่บุคคลอื่นทนได้ยากให้ในสิ่งที่คนอื่นให้ได้ยากละในสิ่งที่คนอื่นละได้ยากชนะในสิ่งที่คนอื่นชนะได้ยากสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำหรือที่เรียกว่าทรงบำเพ็ญนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือพระบารมีทรงบำเพ็ญพระบารมีบารมีที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธการกธรรมพุทธการกธรรมบารมีที่จะทำให้ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าบารมีของพระบรมโพธิสัตว์ที่ได้ทรงบำเพ็ญเราทราบกันโดยทั่วไปเรียกว่าพระสมติงสบารมีพระสมติงสบารมีเรียกสั้นๆว่าบารมี30ทัศบารมี30ทัศแบ่งเป็น3ระดับระดับต้นเรียกว่าทศบารมีคือเสียสละสมบัติภายนอกเพื่อสุขแก่มหาชนส่วนรวมเช่นเสื้อผ้าอาหารอาภรณ์ทศบารมีนี้ก็มี10ประการระดับที่2เป็นระดับกลางๆเรียกว่าทัสสะอุปบารมีเสียสละสมบัติในตนเช่นอวัยวะแขนซ้ายแขนขวาดวงตาดวงใจโลหิตตาไตช่วยเหลือชาวโลกนี่ก็10ประการระดับสูงสุดเรียกว่าทัสสะปรมัตถบารมีทรงเสียสละสิ่งที่เป็นยอดรักยากที่บุคคลธรรมดาทั่วไปจะกระทำได้นอกจากวิสัยของพระบรมโพธิสัตว์ที่ได้บำเพ็ญไว้เป็นพื้นฐานมานานแล้วเท่านั้นคือสละชีวิตเพื่อแลกกับพระโพธิญาณสละชีวิตเพื่อบันดาลเป็นสุขแก่ชาวโลกทั้งปวงดีพระบารมีมหาชาติที่เคยแปลให้ญาติโยมฟังว่าแปลว่าการประชุมลงแห่งพระบารมีครั้งยิ่งใหญ่บารมีทุกสิ่งทุกประการบริบูรณ์ครบถ้วนทุกประการในปัจฉิมชาติคือที่เป็นพระเวสสันดรนี้บารมีที่ยิ่งใหญ่10ประการมีอะไรบ้าง1ทานบารมี2ศีลบารมี3เนกขัมมะบารมี
ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมี เฉพาะอย่างยิ่งข้อว่าด้วยอธิษฐานบารมีเคยบอกกับญาติโยมว่าทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งใจพระเวสสันดรทรงบำเพ็ญทานทุกครั้งพระองค์จะทรงตั้งพระปณิธานหรืออธิษฐานว่าอิทังทานังด้วยเดชะผลทานในครั้งนี้ขอให้พระองค์ได้สำเร็จเป็นพระสร้อยสันเพชรพุทธอนารัตนวรยานในอนาคตการโน้นเถิดเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไปจนกระทั่งที่สุดก็สมพระปรารถนาเพราะนั้นญาติโยมทั้งหลายมีข้อสังเกตในท้ายแห่งพระธรรมเทศนาว่าการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพระบรมโพธิสัตว์เวสสันดรอันเป็นเหตุให้พระองค์ได้ลุถึงฝั่งฟากคือพระนฤพานเรียกว่าปัญจมหาบริจาคปัญจมหาบริจาคการบริจาคหรือการเสียสละอันยิ่งใหญ่5ประการคือทนบริจาคบริจาคทรัพย์ปุตตะบริจาคบริจาคโอรสธิดาทาระบริจาคบริจาคพระมเหสีอังคะบริจาคบริจาคอวัยวะและชีวิตบริจาคบริจาคชีวิตพระองค์จึงทรงเป็นยอดนักเสียสละของโลกและมหาชาติพระพุทธเจ้าตรัสเล่าเพราะปรารภฝนพิเศษที่เรียกกันว่าฝนโบกครพัดนี่ก็เป็นฝนที่ตกลงมาด้วยอำนาจเทวานุภาพเช่นเดียวกันฝนโบกครพัดมีความมหัศจรรย์ต่างจากฝนที่ตกบ้านเราทุกวันคือ1เม็ดน้ำฝนมีสีแดงเหมือนกลีบบัวหลวงหรือเม็ดทับทิม2ตกลงมาแล้วไม่เปื้อนเปรอะเฉอะแฉะชำแรกแทรกแผ่นดินหายไป3ผู้ใดต้องการให้เปียกฝนก็เปียกผู้ใดไม่ต้องการให้เปียกฝนก็ไม่เปียกและสำคัญที่สุดฝนนี้ไม่ตกในที่สาธารณะทั่วไปตกเฉพาะในสมาคมของพระปริยญาติเท่านั้นนี่ความมหัศจรรย์ฝนโบกครพัดและในกันนครกันโบกครพัดนั้นตกในกันชกษัตริย์ที่12แต่ในกันนครกันที่13ฝนแก้ว7ประการตกลงมานี่ก็เป็นฝนที่ตกลงมาด้วยอำนาจเทวานุภาพและในมหาชาตินี้มีพรที่เทพประทานที่สำคัญ2พรด้วยกันพรแรกอยู่ในกันทศพรเรียกว่าพระพรชัยสิทธิ์อันวิเศษที่ท้าวสหัสเนศพระราชทานแก่พระนางผุดสดีที่จะนิราชจากสวงสวรรค์ในกันสกบับ
ที่พรรณนาเรื่องพระอินทร์ก็มีพรที่เทพท่านบันดาลอีกนั่นคือท้าวโกสินทร์สักกรินเทวราชประทานพรแก่พระเวสสันดรหลังจากที่คืนพระมัตสีดังเดิมแล้วก่อนจะกลับสวงสวรรค์แจ้งความจริงว่าไม่ใช่พราหมณ์แก่ที่ไหนเป็นพระอินทร์เพราะฉะนั้นจะกลับสวงสวรรค์แล้วพระเวสสันดรปรารถนาอะไรให้ขอได้พระเวสสันดรขอพร8ประการข้อที่หนึ่งให้พระบิดาและชาวเมืองหายโกรธข้อสุดท้ายให้เสด็จมารับกลับเข้าเมืองเห็นไหมความในนครกันที่ได้กลับบ้านกลับเมืองนี่ขอพรไว้ตั้งแต่ในกันสกบับให้ได้รับกลับเข้าเมืองพร8ประการแต่เอาหัวกับท้าย8ข้อย่อ2ก็แล้วกันจะเอาครบทั้ง8ข้อโยมก็คงไม่อยากฟังหรอกเพราะมันนานและมากแต่ถึงโยมอยากจะฟังอาตมาก็ว่าฟังไม่ได้เพราะมันจำไม่ได้จำได้หัวกระทายก็แล้วกัน นี่และที่สำคัญพระเวสสันดรสะท้อนคุณธรรมสำคัญเป็นแบบอย่างให้เราท่านทั้งหลายได้ถือเป็นแบบฉบับคือการทำดีเพื่อดีทำดีด้วยความบริสุทธิ์ใจใครจะชมหรือไม่ชมไม่เป็นไรใครจะนินทาก็ไม่เป็นไรถือว่าทำดีก็แล้วกันไม่หวั่นไหวไม่ท้อเพราะฉะนั้นญาติโยมทำดีแล้วอาจจะมีเสียงไม่เป็นมงคลเข้าหูก็อย่าไปท้อนะอย่าไปถือลูกท้อนะไม่ดีหรอกลูกท้อเขามีไว้สำหรับให้ลิงถือคนอย่าไปเอามาถือลิงมันไม่รู้จะถืออะไรมันก็ถือลูกท้อไงเพราะนั้นคนอย่าไปท้อเพราะท้อก็คือถอยแสดงว่าไม่สู้ประการต่อมาบอกให้รู้ว่าทำดีอาจจะมีอุปสรรคทำดีทุกอย่างใช่จะราบรื่นเสมอไปทำดีอาจจะมีอุปสรรคเข้าหลักที่ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดมารไม่มีบารมีไม่แก่กล้าอาตมาภาพเคยบรรยายถวายความรู้พระสังฆาธิการเจ้าวาดในที่ต่างๆบอกว่าเป็นพระก็มีมารยิ่งเป็นสมภารมารยิ่งเยอะไม่มีมารสมภารไม่เก่งแต่ถ้าแพ้มารสมภารก็เจ๊งนี่ถ้าไม่แน่จริงก็อยู่ไม่ไหวอาจจะมีอุปสรรคทำดีแล้วใช่ว่าเขาจะเห็นดีตามด้วยทุกคนเปล่าอาจจะเห็นต่างด้วยก็ได้เหมือนที่พระเวสสันดรพระราชทานช้างปัจจยนาคไปช่วยชาวกลิงครัฐแก้ทุกข์แก้ยากในกันหิมพานต์คนทั่วไปแซ่ซ้องสรรเสริญน้ำพระทัยแต่บางส่วนเห็นต่างหาว่าให้ของสำคัญคู่ชาติคู่บ้านคู่เมืองไม่พอใจจนกระทั่งปลุกระดมมวลชนหรือที่เรียกปลุกม็อบแล้วก็เดินขบวนขับไล่พระเวสสันดรนอกจากนี้
เรื่องพระเวสสันดรสอนให้รู้ว่าคนดีเกิดที่ไหนไม่สำคัญเกิดในที่ต่ำๆแต่กระทำในสิ่งสูงก็ประเสริฐได้พระเวสสันดรไม่ได้เกิดในปราสาทราชวังนะเกิดกลางตลาดระหว่างตรอกพ่อค้าเพราะขณะนั้นพระมารดาเสด็จชมตลาดประพาสพระนครแล้วก็ประสูติโอรสเสียที่กลางตลาดจึงขนานนามว่าพระเวสสันดรแปลว่าผู้เกิดกลางตลาดหรือระหว่างตรอกพ่อค้าบอกให้รู้ว่าเกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้เกิดในที่ที่แย่แล้วดีมีถมไปเกิดในที่ที่ไหนก็ดีได้ถ้าไฟดีถ้าไฟดีแล้วเอาดีได้ในขณะเดียวกันชื่อก็เหมือนกันชื่อเพราะก็ใช่ว่าจะดีชื่อขี้ริ้วขี้เรล้ำเลิศโยมดูนะพระเวสสันดรคนเกิดกลางตลาดชื่อไม่เพราะแต่อีกชื่อหนึ่งชื่อเพราะที่สุดคือเทวทัตเทวะบวกทัตตะเทวทัตแปลว่าพ่อเทพประธานชื่อเพราะแต่เพราะทำตรงข้ามตอนนี้อยู่ในขุมไหนก็ไม่รู้เห็นไหมโยมชื่อเพราะก็ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากนี้เรื่องมหาชาติสอนเรื่องความเสียสละให้ปันความมีน้ำใจโลกอยู่ได้เพราะคนใจกว้างโลกอ้างว้างเพราะคนใจแคบการให้คือหัวใจสำคัญในการอยู่ร่วมกันในขณะเดียวกันความเห็นแก่ตัวคือความชั่วร้ายในการอยู่ร่วมกันเป็นภัยในการอยู่ร่วมกันโลกนี้ถ้ามีแต่คนมุ่งจะเอากอบโกยโกงกินโลกก็ถึงแก่วิปฏิสารการเดือดร้อนแต่โลกสงบร่มเย็นเพราะต่างฝ่ายมุ่งให้ซึ่งกันและกันโลกจึงบันดาลสันติสุขสังคมอุดมสุขต้องเกิดจากการเสียสละให้ปันมีน้ำใจไมตรีเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนเจือจุนซึ่งกันและกันอาตมาภาพได้บอกธรรมะในท้ายกันนครกันให้ทุกท่านได้สดับสมควรแก่กาลเวลาเพราะยังจะมีเทศต่อไปอีกหนึ่งกันนะโยมนะยังไม่จบอย่าเพิ่งกลับเอาให้จบบริบูรณ์แล้วค่อยกลับจึงจะประสบกับสวัสดีมีชัยทุกประการนะคระกันดังนิธิตังนะคระกันทบับประดับประดาด้วยพระคาถา48พระคาถาได้ชี้แจงแสดงมาสมสมัยได้เวลาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพานให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัยขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข
ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังชัดชัยเจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกประการ รับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในมหาชาติเวสสันดรชาดกหยิบยกเป็นภาคภาษาไทย ในกันนครกันสิ้นกระแสความลงแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สาธุคณะเจ้าภาพสาธุชนที่มีเต้าน้ำกรวดอยู่ด้านหน้าเรียนเชิญได้เตรียมกรวดน้ำรับพรพร้อมกันตามลำดับต่อไปครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง สาธุพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิระวาทีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสองค์พระธรรมนกถึกได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนากันที่ 13นครกันสมควรแก่เวลาเมื่อพระเดชพระคุณลงมานั่งยังเก้าอี้รับรองด้านล่างจะได้เรียนเชิญคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพร่วมกันถวายการเทศน์ทานผลไม้บูชาธรรมตามลำดับต่อไปครับ พระเดชพระคุณพระพรหมวัชระวิมลมุนีวิปัสสนากับกรรมการมหาเถรสมาคมกับเจ้าคณะกรุงเทพมหานครผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชหลังสถิตได้โปรดเมตตาลงมาเป็นสิริมงคลขอเรียนเชิญคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพเป็นผู้แทนพวกเราทั้งหมดเข้าถวายกันเทศบูชาธรรมขอเรียนเชิญคุณนิตยามีแสงกับให้เกียรติเป็นผู้แทนพวกเราทั้งหมดเข้าถวายผ้าไตรผ้าไตรรวมทั้งจตุปัจจัยนะครับขอเรียนเชิญครับ เจ้าหน้าที่ได้เตรียมพานผลไม้มงคลน้อมนำมาถวายด้วยนะครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับเรียนเชิญคุณวิษณุรองกันภัยและในนามคุณมรกตยิปินสอยด้วยนะครับ
ถวายพานกระเช้าเครื่องจตุปัจจัยทยธรรมครับกับเรียนเชิญกับอนุโมทนาบุญนะครับสำหรับญาติโยมที่มาถวายปัจจัยหน้าธรรมาสน์นะครับพระเดชพระคุณสมทบเข้าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็สาธุอนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณวิษณุกรองกันภัยได้ถวายผ่านผลไม้มงคลแม่ชีนะครับแม่ชียุวิปภาสรับวิทนาเงินด็อกเตอร์และท่านด็อกเตอร์กุลนภัทรได้ถวายผ่านผลไม้รวมกันด้วยนะครับด้านนี้ก็คุณอลิสาริมดุสิตคุณพัชนิดานะคุณพัชธนิดาสดุดีพระสินนะครับคุณวรวีอุดมอะไรนะฮะอุดมนนศักดิ์นะครับได้ร่วมกันประเคนด้านนี้ก็คุณติยามนพัวพัฒนกจรครับเป็นเจ้าภาพทุกกันนี่แหละครับก็เรียนเชิญมาถวายครอบครัวกลุ่มธรรมปัญญานี่แหละครับนะครอบครัวกลุ่มธรรมปัญญามาถวายพานผลไม้ด้วยนะครับนะมีเพิ่มเติมอีกไหมครับพานผลไม้นะขอบคุณอนุโมทนาบุญคณะศรัทธามาติดปัจจัยบูชาธรรมกันเทศที่ต้นไม้กันละประพฤกษ์นี่แหละครับต้นกลางหรือจะไปติดตามต้นด้านข้างก็ได้ตามจิตศรัทธาตามปัทยาศัยนะครับผ่านสุดท้ายแล้วสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันได้รับกุศลผลบุญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนนะครับนะยังมีอีกหนึ่งกันนะครับนะยังมีอีกหนึ่งกันสุดท้ายกันท้ายสุดนะครับในการจัดงานเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกในครั้งนี้นะครับตั้งแต่วันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมเป็นต้นมาการสุดท้ายสุดก็คือกันพระคาถาพันธ์นะครับกันพระคาถาพันธ์พระเดชพระคุณองค์พระธรรมกถึกท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระสรพานกวีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษหรือคณะศิษย์เคารพนับถือในนามท่านเจ้าคุณเฉลียงนะครับนะก็พระเดชพระคุณได้เมตตามาพร้อมแล้วรอเจ้าหน้าที่พิธีการเตรียมเปลี่ยนธูปเทียนเครื่องสักการะบูชานะครับเครื่องสักการะบูชาให้เรียบร้อยก็จะได้นำพี่น้องสาธุชนรับฟังพระธรรมเทศนาการพระคาถาพันธ์ได้รวบรวมพระคาถาในเรื่องมหาชาติเวสสันดรชาดกทั้ง13กัน 1,000 พระคาถานี่แหละครับมาเป็นสิริมงคลนะครับนะต้องใช้พลังเสียงใช้เวลาพอสมควรนะครับประมาณ1.5 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนะครับนะก็พวกเราก็จะได้รับฟังในกันต่อไปนะครับเริ่มพิธีนะครับเริ่มพิธีก็จะมีจุดธูปเทียนเครื่องสักการะบูชาเปิดกลวยเหมือนเดิมนะครับเปิดกลวยเหมือนเดิมเรียนเชิญคณะเจ้าภาพกันต่อไปนี้นะครับกันต่อไปก็หลายๆท่านเลยนะครับท่านคุณวิษณุกรองกันภัยและในนามคุณมรกตยิปินซอย
อ่าเป็นประธานเจ้าภาพทุกกันนะครับกับคุณศิยามนพัวพัฒนกจรได้มีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพทุกกันเช่นเดียวกันนะครับท่านดรกุลณพัฒน์พัฒทันดรรัตน์รวมทั้งมหาอุบาสิกาแม่ชีด็อกเตอร์นะครับแม่ชียุวิปภาสลาวิทนาเงินก็เป็นเจ้าภาพทุกกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นเจ้าภาพทุกกันครับก็ขออนุญาตคณะเจ้าภาพในนามพลเอกเทียนชนไมตรีท่านมาไหมครับเจ้านาย ท่านนั่งอยู่ตรงไหนหรือมีผู้แทนนะมีผู้แทนก็เรียนเชิญมานั่งแถวหน้าเลยนะครับคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพในนามพลเอกเทียนชนไมตรีนะครับเรียนเชิญมานั่งแถวหน้านี้ก็ได้นะครับคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพในนามคุณกัญญรัตน์ใจดีนะครับนี่ก็มาเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับนะคุณกัญญรัตน์ใจดีคุณธนันพัฒน์บุญธีรหิรันและครอบครัวนี่แหละครับเนาะก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพในนามคุณนิตยามีแสงนะครับคุณนิตยามีแสงก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันทุกวันนี้แหละครับก็คุณนิตยามีแสงนะครับครับคุณทราบว่าคุณปันรพัฒน์เจริญวณิชโสพลและคณะนะครับก็มีจิตศรัทธามาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันนั่งด้านหน้าแล้วนะครับครับก็ เจ้านายมีแต่ชื่อมาได้บุญแล้วนะพลเอกเทียนชนไมตรีนะครับไม่รู้มีผู้แทนหรือตัวท่านมาเองนะครับครับท่านก็มีจิตศรัทธามารับเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับมารับเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับกับเจ้าหน้าที่กับคณะอนุศาสนาจารย์จากกรมยุทธศึกษาทหารเรือในนามคณะศิษย์รวมทั้งเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมธูปเทียนเครื่องสักการะบูชาพร้อมแล้วนะครับก็จะได้ขออนุญาตนำเข้าสู่ในพิธีการรับฟังพระธรรมเทศนากันพระคาถาพันกันสุดท้ายสุดในวันนี้ตามลำดับต่อไปครับก็จะได้เรียนเชิญคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพเป็นผู้แทนพวกเราจุดเครื่องสักการะบูชาเปิดกรวยจุดเทียนส่องธรรมเทียนบูชาธรรมตามลำดับดังต่อไปนี้ครับลำดับที่หนึ่งก็ขอเรียนเชิญคุณวิษณุกรองกันภัยและในนามคุณมรกตยิปปินซอยท่านติดภารกิจนะก็เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเริ่มพิธีกับขอเรียนเชิญครับคณะเจ้าภาพสาธุชนทุกท่านได้กรุณาน้อมประนมมือสำรวมกายวาจาใจน้อมบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ คณะเจ้าภาพคณะที่สองขอเรียนเชิญคุณศิยามนพัวพัฒนขจรเปิดกรวยถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระสังฆราชกับเรียนเชิญครับ
สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับพระประมุขแห่งคณะสงฆ์ไทยนะครับประทับอยู่ณวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามครับขออนุญาตสาธุชนทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนถวายพระเกียรติกับขอเรียนเชิญในลำดับที่ 3 ท่านดร.กุลณพัฒน์พัฒนดรรัตน์ครับได้กรุณาจุดธูปเทียนเทียนของน้อยถวายราชสักการะบูชาสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพระอนุชาธิราชและพระมหาอุปราชาพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 2ในรัชกาลที่ 1ผู้ทรงสถาปนาวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ครับน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับครับลำดับที่ 4ก็ขอเรียนเชิญคุณปันรพัฒน์เจริญวณิชโสพลได้กรุณาเปิดกรวยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงพระองค์ปัจจุบันพระประมุขของชาติไทยนะครับลำดับที่ 5ขอเรียนเชิญ2ท่านได้นะครับคุณกัญญรัตน์ใจดีและคุณธนันท์พัฒน์บุญธีระหิรันจุดธูปเทียนถวายสักการะเบื้องหน้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระราชโอรสในรัชกาลที่ 5ครับบุพการีชนของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์ครับขอบพระคุณครับทุกท่านได้นั่งลงตามปกติครับจุดเทียนส่องธรรมด้านหน้าธรรมาสขอเรียนเชิญคุณนิตยามีแสงท่านนั่งอยู่ตรงไหนครับคุณนิตยามีแสงอยู่ไหมครับอยู่ครับอยู่ด้านนี้นะครับคุณนิตยามีแสงจุดเทียนส่องธรรมด้านหน้าธรรมาสนะครับเปลี่ยนเชิญครับก็จะได้เรียนเชิญคณะศรัทธาจุดเทียนที่บาทน้ำพระพุทธมนต์นะครับจุดเทียนที่บาทน้ำพระพุทธมนต์คุณอริสาบุญชูสกุลยิ่งอยู่ไหมครับคุณอริสาบุญชูสกุลยิ่งและคุณบรรณวัฒน์พิสารธนาวัฒน์ด้วยนะครับกับเรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณสุรัตนาตินรัตนะอยู่ไหมครับคุณสุรัตนาปิ่นรัตนะเรียนเชิญคุณเพ็ญสุภาชัยโชติบุญชัยเรียนเชิญครับคุณเพ็ญสุภาชัยโชติบุญชัยนะครับเรียนเชิญคุณณภาพันธ์ดุษศรีวัฒน์นะครับเรียนเชิญคุณณภาพันธ์ดุษศรีวัฒน์เรียนเชิญคุณบางออนพินิจจินดาทรัพย์อยู่ไหมครับเรียนเชิญ
อ่าแม่ผ่องศรีคุ้มฉินแม่ชีนะครับแม่ศรีอารัตนาดรแม่ชียุวิปประภาสราวิทย์นาเงินนะครับมาจุดเทียนน้ำมนต์ด้วยนะครับที่บาทน้ำมนต์ครับเรียนเชิญคุณจีรวัตรผิดหยุดครับเรียนเชิญคุณจีรวิทย์คุณกรวีร่มโพทองอยู่ไหมครับท่านมีชื่อมาเรียนเชิญคุณแม่ผ่องใสล้ำเลิศรักอยู่ไหมครับคุณแม่ผ่องใสก็มาเป็นเจ้าภาพเหมือนกันกับเรียนเชิญคุณสรุดาอิ่มอำนวยทรัพย์อยู่ไหมครับเรียนเชิญคุณณภาพันธ์ดุษศรีวัฒน์มาหรือยังครับคุณณภาพันธ์มาแล้วนะครับกลับมาแล้วนะพี่เนาะกับเหลือกี่เล่มครับน้องๆนี่แหละครับก็แถวหน้าทั้ง3ท่านเรียนเชิญด้วยครับให้เกียรติจุดเทียนน้ำมนต์เพิ่มเติมปิดท้ายด้วยนะครับปิดท้ายด้วยคุณจิยามนพัวพัฒนขจรและกับคุณวิษณุกรองกันภัยและก็ในนามคุณมรกตยิปินซอยให้เกียรติมาจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ที่บาทน้ำพระพุทธมนต์ด้วยนะครับกับคุณวิษณุกรองกันภัยจุดแทนคุณมรกตยิปินซอยร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับคณะเจ้าภาพสาธุชนที่ไม่ได้มาร่วมจุดนะก็กราบขออภัยสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันทุกท่านทุกคนนะครับกับปัจจุบันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระสรพานกวี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชอังสฤษฎิองค์พระธรรมกถึกพร้อมบนธรรมาสจักได้โปรดแสดงพระธรรมเทศนากันพระคาถาพันกันท้ายสุดท้ายตั้งแต่ภาคบ่ายตั้งแต่กันแรกได้บูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลมาตามลำดับก้าวกระผมขอโอกาสนำกล่าวคำอาราธนาธรรมเพื่อพระเดชพระคุณได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาตามลำดับต่อไปณโอกาสบัดนี้ครับพรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจัตถาสันติทัสสตาปรชักขาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจฉานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอภิวาทนาสีริสะนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลันติอาตมาภาพขออนุโมทนาอำนวยพร4ประการคืออายุวันนะสุขภละจงมีแก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่มีศรัทธาความเชื่อภาษาทะความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
ได้ชักชวนประมวลกันมาฟังพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกวันนี้เป็นวันสุดท้ายเป็นวันที่3ญาติโยมก็ประกอบด้วยศรัทธาอันยิ่งใหญ่มาฟังกันทั้ง3 วันแต่ว่ากันนี้เป็นกันพิเศษฝ่าทุกๆกันฟังโดยธรรมรสไม่ใช่อรรถรสนะถ้า13กันนะเป็นอรรถรสเขาอธิบายมาแล้วทุกกันแต่ว่ากันนี้เป็นกันพิเศษรวบรวมเอาพระคาถาทั้ง13กันนั้นเป็นภาคภาษาบาลีเพราะฉะนั้นญาติโยมฟังแล้วฟังเอาบุญเอากุศลนะฟังและก็ทำตามให้เป็นสมาธิตั้งใจฟังซึ่งใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าคาถาทั้งหมดทั้ง13กันรวมแล้วใน 1,000 พระคาถาเพื่อไม่เสียเวลาก็ให้โยมทั้งหลายได้โปรดตั้งโสตประสาทให้ประดุจถึงว่าภาชนะทองรองครับพระธรรมเทศนาซึ่งอาตมาจะได้แสดงเป็นลำดับไปณกาลบัดนี้ ปุสติวัลวันนาเพติอิตังสัทธากปิลวัตถุงอุปนิสัยานิโครธาราเมวิหารันโตโอคลวสังอาลาภกเทสิติเอสาจันตนะจุนเนนะปูชาตุมเหสุเมกตาตุมเหติสัตพุทธสมาตาเอสังอนาคันเตติพันเตสวรรณมาลายมายาตวังปูจิโตอาติเตนะไมหังอุเลโหตุมาลาปุญเยนิมิตาติยาเจตตวิตุมเหปูชาไมหังปฏิติตาตายะเอจตุตุมหากังยะถาโอปัฏนาตตาติปุสติวลวันนาเพวลัสนตถาวเลปตปิยาจารุปุพังกิยังตุยหังมนโตปิยังเทวดโมติยตุกิงปาปังปะกตังมยะละมาจาเวทิมังธานะวาโตวัตรณีลุหังนเจวเตกตังปาปานาตเมตมติอภิยาปุญญาจเตมริกินางเยนะเตวังวัฏามิหังสันติเกมรณะตุยหังวินาภาวะปวิสันติปฏิคานหายเมเตตเนสวลิปเวจโตวลันเจเมอโตสักสะปพุตานามิสระสิราชพาตานเตตาตาตังนิเวสเนนิลเนตานีลาปโมนีลาคีวยธามิกีพุทธตินานาเมนตตาอุเทงปุรินทปุตตังละเปตวลทังยาเจโยขังอมัจจลิงปูจิตังปริราโจกิกิติมันตังยาสัตินังกัปพังเมตาลยันติยามัจจิมังขังอนุนตังโกจิอนุนโตอัตจาปังวลิกิตังสมังธนาเมนะปวัตตายุปริตานาสันตุวาตวากาเยละโจนลิมเปตวัจจานจะเปโมตเยมันจโกจามิลุเทนาลีวลกนายุเตกุดเจลาวกากินเนสุตวากนามานิเนติตากเลรุกุติเตสุลามังตัปโภชเนติเวลาชาตปัตตานเตตาตาตังเมติยาเยเตตสวราทินามยานสัพพังกโสปเนติเวลาชาจวิจิเตตาเพเตนาจสิวเลติตมทังตกาเสโตสัทธาอิตังวัตวานมกวาเทวราชาสุจัมปติพุสติยาวลังทัตวาอนุโมติตวาตโวติทัสวรคาถานิติตาประดับด้วยประคาถา19 ประคาถาในเนื้อความของการนี้ว่าด้วยสมเด็จพระมหากรุณาได้ทรงปราลบฝนให้เป็นเหตุแล้วจึงได้ตรัสเทศนามหาเวสสันดรชาดกอันประกอบไปด้วยประคาถา1,000เดิมทีพระนางพุทธดี
ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธมารดาแต่ครั้งศาสนาของพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อจวนจตุติได้ทูลขอพร10 ประการกับพระอินทร์พระทรงก็ประทานพรกับพระนางนั้นแล ตะโตจุตาสาพุทติคติเยอุปปัชฌตาเยตุตรามินกเลสัญญเยนะสมาคมิทัสมาเสตารยิตวะกโรติปุรปทากินังเวตานังวิทยามเจชเนติพุทธติมมาตินะมายังมาติกังนามังนาปิเปนิกาสัมภวังชาโตมิเวติวิทยาตัตมาเวสันตโลอหุงตถาหังทานโกโหมิจาติยาอัตตวัตโกตถานิสัจจปาตาทิทานังทาตุงอจินตยิงระทายังหัตยังจักกุงมังสามรุติลามปิจาระทายังกายังสาเวตวายติโกยาจเยมะมังสภาวังจินตยานตาสะอากามติตมสานติตาอากามิตาตปตวิติเนรวรตังสกาบาลุนกาจะนกโลมาปังกตันตาลจตินาภากายตากินังปาหุงกาอิงมังยาจันติพรามนาตินัตนังเทวยาจามติวินังลตวัตนังตถามิปวัลลังนาคังอิสาทันตังอุลุนอวังตถามิวิกัมปานิยังมังยาตันติพรามนาบพินางกุญชลังทันติงอุปคุยหังกจุตมังหติกันตโตโอโลยราชาจะอาคาติมานโตพระมนานังอัฏฐาตานังสิวินังลัตวัตโนติตมทังปะกาเตโตสัทธาตัทธาติยังพิงสนกังตัทธาติโลมหังสนังหตินาเคปทินามิเมตนิสมกังปตตภาติยังพิสกังจัตถาติโลมหังสนังหตินาเคปทินามินัตตวติวัตเนอัตเตตวัตติสัตโตตุมโลเพลโวมหาหตินาเคปทินามิคูปิตนะกัลลังสตาอัตเตตวัตติสัตโตตุมโลเพลโวมหาหตินาเคปทินามิติวินาลตวัตเนอุกาตราจะปุตตาจะเวทิยานาจะพระมนาอัตถาโลหะอนิกัตถาลติงกาปฏิกาลกาเกวโลจาปินิกโมทิวิโยจาปิสมากันตาติตวันนาคังนิยมานังเตลันโยปนิเวทโยงวิตวังเทวเตละทังบุตโตเวสันตโลตมกตังโนตินังสัจจานาคังลัตตาตะปูจิตังกทังโนกุญจลังรัตญาอิสาทันตังอุลนวังเขตันยุงสัพพยุทธานังสัพพเสตังกจุตมังปันดุกรรมบลสันชันนางปพินนางสัตุมัตนังทันติสวาลวิจเนงเสตังเกลาตสาติสังสเสตาจัตตังสุปทายังสัทปนากัญญาณังลาจวาหิงพระมนานังอัฏฐาตนังอันนปานันทโสจัตถาวัตเสนาสนะเอตังโคตหานปฏิรูปังเอตังโคพระมนายายังเตวังสราชาโนสีนังรัตวัตนังกตังเวตันตโลปุตโตกจางพาเตติสันติเจตวานกลิตวินังวจนังอิตังมันเยตังสหมุเตสิมหเตกลิตเลกามังชนะปโทมาจิลัตอันจะวินาตินาหังสุอินังวัฒนาลาจะปุตตังอัตุสการติตมทังปะกาเตโตสัทธายะธาเหมันตะเกมาเสวนังตักติปุปิตังโอปุพานิปทุมานินาลัจจตสริสสิติวันตคาถานิติตาประดับด้วยประกาถา134ประกาถาในการหิมพานิว่าด้วยพระนางพุทธดีไม่ได้รับพร10ประการแล้วปางปฏิสนธิในประการของมเหสีของพระเจ้ามัทธราชขันประสูติเจริญวัยแล้วได้พระนามว่าพระนางพุทธดีเมื่อชนมายุได้16 ปี
ก็ได้เป็นอภิเษกกับพระเจ้ากรุงสนชัยอยู่มาประสูติพระราชบุตรพระองค์หนึ่งนามว่าพระเวสสันดรขั้นพระเวสสันดรเจริญวัยได้พระชนมายุ16 ปีก็ได้อภิเษกกับนางมัตตีมีพระราชบุตรองค์หนึ่งนามว่าพระชาลีมีพระธิดาพระองค์หนึ่งนามว่าพระนางกันหาต่อมาพระเวสสันดรประทานใช้ช้างพิชัยมงคลให้กับพราหมณ์นับเป็นทานชาวเมืองก็พากันโกรธกราบโทษให้พระเจ้ากรุงสนชัยกลับขาบไพร่และวาดสันดรออกจากมณฑลนั่นแหละ พุทธติปิโคเทวีพุทธสเมกตุกศาสนาอากตังกินโคกะโลติอังคันตวาชานิสามิติปฏิชันนโยเคนะคันตวาสิลิสยนะคาปัตวาเลติตังเตสังสลาปังสุตวาตุตวากุลุนังปริเทวังปริเทวิเดสังลาลปิตังสุตวาปุตตัสสุนิสายจลุนังบริเทเวทิลาจโปติยาสาตินิสยโยวิสังเมฆายิตังปปตาปกตายานลัตติยาปจิมยาหังกัตมาเวสันตลังปุตังปภาเชติอาตุตกังอาจาอิกังทานปติญญาจิโยกังอมัจเจริงปูจิตังปฏิลาโชกิกิติมันตังยาสตินังกัตมาเวสันตลังปุตังปภาเชติอาตุตกังมาตาเปติปรังชันตุงกุเลเทธาปชายินังกัตมาเวตันตรังปุตตังปภาเจติอตุสกังลันโยหิตังเทวหิตังยาตินังสีนังหิตังหิตังสปัตตลาตัสสะกตมาเวตันตรังปุตตังปภาเจติอตุสกังติมัทุเนวปนิตานิอัมภาวปฏิตาจมาเอวังเหสดิเตละทังปภาเจติอตุสกังหังโสนิกีนปัตโตปลลัสสมิงอโนตเกอปะวิโตอมัตเจเอโกราชาวิหารยติตังตังพรูมิหาราชอโตเตมาอุปัจจกามานางสุวินังวจนาปภาเจติอตุสกังธรรมสาปะจิติงกุมิงสีนาวินิยังจะตังปภาจกรังปุตตังปานาปิยตโลอิเมยะตโปเพทัจจกานิกานิกาลาวะปุปิตายายานตมนุยายานติสวาเจโกวกามิสติยะตโปเพทัจจกานิกานิกาลาวนานิยายานตมนุยายานติสวาเจโกวกามิสติยะตโปเพอนิกานิกิกานิกาลามปุปิตายายานตมนุยายานติสวาเจโกวกามิสติยะตโปเพอนิกานิกานิกาลาวนานิยายานตมนุยายานตวาเทโกกามิสติอินทโกปกวันนาอาภาขันตาลาปันดุกามลาเยอายานตมนุยายานตวาเทโกปกามิสติยะตโปเพอาตินายาติวิกาลเทนตวัตเวสันตโลลาชากทังกัตนิปาติโกกัทังจันทนลิตังโคนัจกิตาปโพอิโนกลาตินังปนัสโตนชาลิกาชันจหาลิติกาสมานาภิหาริยันติกาสวาจินานิปวิสันตังปนาลัญญังกัตมาอาจิลังนาภัจเลกะทางนุจีลังทาเลนติลาจะปปฏิตาจนากะทางอุสมยังกีลังมัตถิปริเดสิกาติยาในปทานเวนโคมโคตุมพลานิจาทาเลนติกะทางมัตถิกลิตวัยหายปริยายิตวาสิวิกายลเทนสสานุจังกีปทังกตนิปาติกายาสามุตุตลานาจลนาวตุเขติตาสากนุจังคีปทังคติปาติกายาสามุตุตลานปาตาจรณาวตุเขติตาปาดุกานิสุวรรณิปีละมานาวกาจิสาทั้งนุจังคีปทังคติปาติกายาสาติหาสาปุระโตกาติมาลินิสากนุจังคีวันังกติเอกิกายาสาติวายสุตวานะมุอุตตะสเตปุเรสานุจังคี
วันนังกัตติปีรุกายาสาอินทาสโกตาตุโลกาสภวัตโตสุตวะนรโตนปีตาวาลนีวปเวตติสากนุจังกีวันนังกัตติปีรุกาสกุณีหัตปุจจาวะสุญญังสิวากุละวังกังกิลังตุเกนะจายิสังสุญญังกาคามิมังปุลังสกุณีหัตปุจจาวะสุญญังติตวากุละวังกังกีสาบันดุปวิสานิพิเยปุตเตอปัสติสกุณีหัตปุตตาวะสุญญังติตวากุละวังกังเตนะปตาวิโตปิยาปุตเตอปัสเตกุลุลีหัตชาปะสุญญังทิตวากุลาวกังกิลังทุเคนะจายิสังสุญญังอากามิมังปุลังสกุลีหัตชาปะสุญญังทิตวากุลาวกังกีสาบันดปวิสามิปิเยปุตเตอปัสติกุลุลีหัตชาปะสุญญังทิตวากุลาวกังเตนะปทาวิสังปิเยปุตเตอปัสติสานุนจักวะกีวปะละสมิงอนุตเกตุเกนะจายิสังสุญญังอาคัมมิมังปุลังสานาอะระเกตุนะเกตกายะวนาปลากินาสานุนจักวะกีวปะละสมิงอนุตเกเตนะปทาวิสังปิเยปุตเตอปัสติเอวันจะเมวิรปันติยาราชปุตตังอทุสกังปปานสกังลัทธามันเยสิมิติวิตาติตมทังบกาเตนโตอันสัทธาตาตาลาลปิตังสุตวาปปานเตปุเลหุปาปากายปากันตงทิวิกัญญาสมากตาสลาวะสามมติตามาลุเตนะปมตินาเตนิปุตตาจะทาลาจะเวสันตลนิเวสเนโอโลธาจะกุมาลาจะเวทิยานาจะปราปนาภาปากายปาการตงเวสันตะเลดนิเวสเนหัตถาโลหะอนิกาทะลติกาปฏิกาลกาภาปากายปาการทุงเวสันตลนิเวสเนตโตลติยาวิวัสเนสุริยาสุกุมันังปฏิอัตถาเวสันตโรลาชาทานังทาตุปากมิวัฏฐานิวัตกามานังโสทานังเทตวาลิโภชนังโภชนาทีนังสัมมาเตวะปเวสตามะกิตนิปเกเหตยะอิตากเตตาเปอนัปปาเนนะขาจันติปฏิปูยิตาเตตุมัคคาอิรันตาวะตัมปฏิวันิปกานิกามันเตมหาลาเชสิวินางลัตวัตเนอเจชุงวัตโพลุคังนาพระทัลลังทุนังยะทาเวสันตลังลทาปะปาเจนติอันตุสกังอเจตุงวัตโพลุคังนาพระทางตุมังยะทาเวสันตลังลทาปะปาเจนติอันตุสกังอเจตุงวัตโพลุคังสัพพกามตทางตุมังยะทาเวสันตลังลทาปภาเชนติอาทุตกาเจตุงวัตโพลุคังสัพมกามลสาลังยถาเวตันตลังอัฏฐาปภาเชนติอาทุตกังเยนวุฒาเยจะทาลาเยจะมัตตัมโปริสาภาปากะไปกะการตุงนิกมันเตมหาลาเจสวีนังลัตวัตเนอติยาคาเวสวลาอิตาคาลาจลาจิโนภาปากายปากันตุงนิกมันเตมหาลาเจสวีนังลัตวัตเนติตมทังปากาเตโตสัตตาหะราชากุมาลังอาทายราชาปุตติจะทาลกังสมุตมานาปกาโมงอัญญมันยังปิยังวัฏาติทานกันดคาถานิติตาประดับด้วยประกาศถา209ประกาศถาในการทานการนี้ว่าด้วยพระเวสสันดรได้ให้สัตดกมหาทานแล้วก็พาพระมัสสีพระชาลีและพระนางกันหาไปทูลราพระราชบิดาพระราชมารดาและพากันขึ้นพิชัยราชรถออกจากพระนครนั้นแล เตปฏิปเทอาคาชันเตมโนเตติตวากุหิงวังกตปะปะโตติอุชันติมนุสาทุเลติวทานติยติเกจิมนุชาเอติอนุมะเกปฏิปเทมะขันเตปฏิปุชามากุหิงวังกตปะปะโตติย
เตตัสอามเหปฏิตวากุรุนังปริเทวโยงทุกังเตปฏิเวเทนดิวังเกวติปาปเตยติปสันติปวเนทาลเกปเลเตตุเมเตสังพลานังอุปยตจันจาลกาโลทานเตทาลเกทิตวานอุปิกาวิสุราตมาตเมโวนวิตวะบุกาจันติทาลเกอิตังอัจเจนกังทิตวะอภูตังโลมหังสนังสาตุกาลังปวัตเตติมาติตะปังอันโตปนะอัจเจลังอุตโลกัสมิงอภูตังโลมหังสนังเวสันตลัตเตเจนะสัจเมโพตถาตมาสังปิงกุตังยะกานุกัมปายะตาลเกติเตคันวาทีกมัตตานังเจตนัตตมุปากโมอิตังนพีตังชนะปะทางบหุมังสัตโลตกันติเจติโยปาลิกาลิงสิตวาลกนามากตังสุกมาลีอายังอายาปฏิกาปริตาวติวายหายปริยายิตวาสิวิกายละเทนะตะสัตมติอรัญญตมิงปฏิกาปริตาวติติตมตังปะกาเตโตสัทธาเดียงติตวาเจตบาโมกาโลธมานาอุปากมงกัจจุนเทวะกุสลังกัจเทวะอนามยังกัจจิปิตาอโรคาเตสวินันจะอนามยังโกเตพรังมหาราชาโกนุเตนตมันดลังอนาตโกอาลัตโกตีตมัจจานมากโตปัจจามิเตหิปกโตอนุปัตโตติมานิตังกุสลันเจโอเมสัมมาโตสัมมานามยังอโตปิตาโลกาเมติวินันจานามยังอหังปิกุตลังจัจฉาอิตาทันตังอุลุนวังเขตันยงสัพยุทธานังสัพเสตังกัจจุตมังปันดุกามบลสันจันนังปพินนังสัตุมัตนังทันติงสวาลวิจินิงเสตังเตลากตาดิสังสเตตาจันตังสุปทัยยังสัตตาเป็นนางอักยานังลาจวาหิงปรามนานังอัตตนังดัตมิงสิมเยกุเตปัตตาจุปะหะโตมโนติมังลาจาวังกังคัจฉามิปปตาโอกาสังสมาจนาตวเนยะตาสามิตวากตันเตมหาราชาโตติอตุลากตังอิสโลเป็นนุปัตโตอายังติตเวทิกาสังวิสังมตุมังสังตุดาสาลีนโมทนังปริปุญจมหาราชาปุโนโหติอากโตปกติกิยังตินาสัพพติยกยังกตังอวรุตตสิมังลาจาวังกังกัจจามิปปตาโอกาสังสมาจนาตาวเนยตาตามเตติอิเทวตาวะอจตุเตตละเทละเทสมายวะเตตากมิสันติลันโยสันติกยาติตุงนิชาเปตุงมหาราชังสิวินางละตวัตนางตังตังเจตาปุลากิตวาปิติตาละตัมปาติยาปริวาเลตวานคาจันติเอวังชานาอิกาติยามาโวรุตกิมลังลันโยสันติกยาติตุงนิชาเปตุงมหาราชังราชาตตันอิสโลนอัจจุกตาหิสิวิปลาคาเนคมาเจเตปทังเตปฏิสันติราชานามมกาลนาตเจเอสาปวะเตนะสมินตวัตเนอิเทวรัจังกาเลเจเตหิปริวาริโตติตมทังปกาเตนโตอันสัทธาสมันจะตตุราสันจะตาตุงอปฏิคันติยังตัสสะอุตลปุเพนะปันนาสาลังอมาปยาปันนาสาลังอมาเปตวาอุจาจริยายะอิหัทายติวันนปเวสนคาถานิติตาประดับด้วยประกาถา57ประกาถาในการวันนปเวทนี้ว่าด้วยพระเวสสันดรได้เสด็จไปล่วงหนทางถึง25โยชน์ก็ถึงเมืองเจตราชพระเจ้าพญาเจตราชทั้ง60,000ก็เชิญให้พระองค์นั้นเสวยราชสมบัติพระองค์ก็ไม่ทรงปรารถนาพญาเจตราชก็ตามส่งพระองค์ถึงประตูป่าโดยตั้งเจตบุตรให้เป็นผู้รักษาประตูป่าพญาทั้งหลายก็เสด็จเข้าพระนครนั่นแหละ ตถากาลิงคาลเทตุนาวิตาพระมณคามวาสีชูจโกนามพระมโนภิกขาจริยายกาปนสตังลภิตวาเอกัสมิงพระมณกุเลท
ทะเปตวาปุณตนังปริเยสนทายากัตมิงจิลายันเตพระมณกุลังกันหาเปตวาวรานเจตวาปัญชาอิตเลนะอาคันตวาโจติยมานังกะอาปเนธาตุอาสาโกนตาอมิตตาปนังนามาอัตโนทีตรังตัสสะทาสิอโหวาสิงกลิงเคสุโชจะโกนามพระมโนตัสสะพิธาลานาเมนามิตตาปนาตานังตตถาโวจุนติอุตกหาริยาติโยนังปริปาติงสุมากันวากุตุหลาอมิตานุนเตมาตาอมิตานุนเตปิตาเยตังชินาตวทางตุเอวังตานิยังสติงอิตังวัตเตนยาติมันตยิงสุลโหกตาเยตังชินาตวทางตุเอวังตานิยังสติงทุกตังวัตเตนยาติมันตยิงสุลโหกตาเยตังชินาตวทางตุเอวังตานิยังสติงปาปกังวัตเตนยาติมันตยิงสุลโหกตาเยตังชินาตวทางตุเอวังตานิยังสติงอมนาปังวัตเตนยาติมันตยิงสุลโหกตาเยตังจินตวตังตุเอวังตาลิยังสติอมนาปวาตังวัจจินเนนปฏินาสหายาตวังวติจินนาสมดันเตจีวิตาวลังนาตูนไปอานักัลยานิปิตามาตาจะโตปนิอันยังพัตตาลังวินเทนตุเยตังจินาตวตังตุเอวังตาลิยังสติตุยทันเตนวะมิยังอกตายิวุตกังเยตังชินาตปตังเอวังตาริยังสติงสมเนปรามเนนุนัปรามเนตปรายเนสาตวังโลเกอภิสติสีละวันเตปหุตเตยะตวังปฏิจินนาตาเอวังตาริยังสติงนาตาตังอินานาตาตังนาคูตังตติยะตังตัญญตุการยติปยังปัจเจตินกังปฏินาดิดิตานาติรติจินเนนะปฏินาตานาติอัลลาปัตตลาโปโสภิโสปริตาลกามันตยิงสุละโหกตาสัพเพโสกาวินาสันติเอเกเจนิติตาทาลาตะวังโลปวติปริสานาวิปติตากัจจยตะกุเลนชาจาจิงชินละโนตละมยิตติตินาเตปรามนาคาจาปินันทีอุตกหาริยาติโยมังปริปาสันติดายาจินเนปรามนาติมาเมตวังอังกลานกัมมังมาเมตวังอุตกมาลิอัตถังอุตกมาอิตังมาโพติกุวิตาอาหูตินาหังตามิกุเลชาตายังตวังอุตกมาเลเอวังปรามณชานาหินเตวัชามิหังกเลเตมังตาดังตาติงวานานยิติปรามณเอวังปรามณชานาหินาเตวัชามิสันติเกนติเมติปทานังวาทนัญญันวาปรามณิกุโตหังตาตังตาติงวาอันริโพธิยะหังโพติงอุปติตังมาโพติกุวิตาอาหูติเอหิเตอามากิตังยถาเมวจนังตุตังเอสเสโลกไวสันตโลราชาวังเกวติปปเตตังตวังคันตวานยาจตุตาตังตาติงจะปรามนาโตเตทัตติยาติโตตาตันตาตินจะกติโยชินโนหามัตมิตวโลติโกจัจจาตุตุกโมมาโพติวิเลเตนติมาโพติวินาหังโพติอุปติตังมาโพติกุวิตาอาหูติยะธาอาคันตวานสังฆามาเอายุตตะปราจิโตเอวเมวัตวังพระเมอาคันตวาปปราจิโตตะเจตมังทาตังตาติงวานานายิตพรามนาเอวังพรามณชานายนเตวัจจามิยังกะเลมนาปันเตกริสามิตันเตตุกังปวิสตินาการเตตุปุเพตุธามังตะกิลังกตังอัญเยสติงละมานังตันเตตุกังปวิสติอาตัตเนนไมหันเตจินนาตปริเทวโตพิโยวังกาปริตาบาหูเหสันติติปรามนาติตามทังปะกาศเตนโตสัทธาอิทานจะมตุโนตุมพังมกสัทินจะพระมนาตันจะเตเทสมากิสังยัตสัมมติกามโทติ
ชูจักคาถานิติตาประดับด้วยประคาถา79ประคาถาในการชูชกนี้ว่าด้วยนางอมิตดาตาวนาให้ชูชกไปขอพระนางพระชาลีและพระนางกันหาเช่าชลาก็ไปโดยมันกาจนบรรลุถึงสำนักของเจตบุตรพานป่าเจตบุตรพานป่าก็ทำท่าจะฆ่าชูชกเสียให้ตายเท่าชาราร่างร้ายก็กล่าวมุสาวาทว่าเป็นราชทูตของพระเจ้ากรุงสนชัยทำให้เจตบุตรนั้นที่ทางบอกให้กับชูชกนั่นแหละเอวังเจตปุตโตพระมนังโพเจตวาปัสสตไสยาตัสสะมตุโนตุมพันเจวะบากมิกสตินจะทัตวามะเกตะเปตวะทักินหัตถังอุกิปิตวามหาสัตตวสโนกาสังอจิคันโตอาเอตเตโลมหาพระเมปะปะโตกันตมาตโนยัตเวทันตโลราชาตาปุตเตสามิทาเลนโตบรมณวันนางอาสตันจมสันจตังจมวาติจมาเตติชาตเวตังนามาจติเอเตนีลาปฏิสาตินานาปลตลาตุวาอุตาอภกุตาวันนีลาอัญชนะปปตาตวัตกันนากติลานาสาลาพันธนามาโลวาสัมภเวเทนติวิสกิงปิตาวมานวาตุมิตุมาปริยาเยสังคีติโยวัตุยเลนะจุหาโกกิลาสังกาสัมติตุมาตมาอวยันเตวกัจฉันตังสากามัตมิลิตารมยันเตวะอาการตงโมติยันตินิวาสนังยะตเวสันตโรราชาสหโมเตสามิทาเลโตปลาภณวันนาอาสตันจมสันตังจมวาติจมาติชาตเวตังนามาจติทาเลนโตพระมณวันนาอาสตันจมสันจังจมวาติจมาเสชาตเวตังนามาติอัมพานกาปิตาปนัสสาสาลาชัมภวิเพติกานิกาอามลกาอัสสัทธาปัตตลานิจาตุลิมริกาเจตนิโครธาจะกาปิตนามาตุมตกานเทวันตินีเจปากาจุตุมพละปาเลวตาปวายะจามตุกามตุกาติจามาตุงอเนรกังตาตาสกามาตายปุญจเรอัญเยตปุตรมาตาอัมภาอัญเยติตันติโตวิลาอัญเยอัมภาจะปากาจะพังกวันนาจะถูปยังอาเตตเหตาบริโสอัมปากานิการติอัมมานิเจวปากานิการวลรสุตตมาอเตวเมอริยังหิงกาโลปนิพาติมังเทวานวิอาวาโตโสปินันทโนโมปิเปตกานาลิเกลาคาจุตินางพลหาวเลมาลาวาคันติตาตานติตสากาเนวาติตรินานาวันเนหิปุเปหิตตังตาตาดิจามิกุตตะจกลาปาตาดิโยจะปุตตะปุณนาคาคิริปุณนาคาอังโกวิลาลาจะปุปิตาอุตารกาโตมลุกาอุลพันดิดาภูปุตตะจีวาจะโกกุตะตนาเจตปุปิตากุตลาตลาลานิปาโกสัมปรุจาตวาตาลาปิปัตตาตปะปันลสันติปาตาตาวิโทเลโปกลิโพยิมภาเคมโนรเมตมุตตะสัญจันนาเทวะวิวนันตเนติตะมะทังปะกาเตโตสัทธาอิทังตุตวาพระมพันโตเจตังกตวาปะทักินังอุทธกจิตโตปะกามิเยนาทิอจุโตอิสิติจุลวรรณคาถานิติตาประดับด้วยประกาถา35ประกาถาในการจุลพลนี้ว่าด้วยเจตบุตรพาชุชกไปแถบมันคาแล้วก็ยกมือขึ้นชี้บอกระยะมันคาพรณนาภูเขาและนกไม้ที่อยู่ในป่าหิมพานต์และก็ส่งเท่าพุทธพาจารย์ไปในการนั้นแลขัดยันโตอันโตภารตวาโชอัตตะอัจจุตังอิสิงทิตวานาตังภารตวาโชสัมโมติสินาสหกาตินุโพนโตกุตลังกาติโพนโตอนามยังกาติอุลเชนยาเปทะกาติมูลาปลาภหูกาติดังสาจมกสาอัปเมวะติลิงสปาวันเอบาลมิกากินเนกาจิหิงสานวิจติติ
หุสลันเจวะเมพระเมอโทพระเมอนามยังอโทอุนเชนิยาเปตอโทมูลปลาปหุอโทดังสาจมกตาอัปเมวสิลิงสปาวันเนภาลวิกาเกียนเนหิงสามายะนาวิจติปหุวิวัตภูกานิอัตเมสัมมโตมวาวิชานามิอุปนังอาปตังมโนรมังสวากตันเตมหาพระเมอโทเตอตุลากตังอันโตปวิตวัตตันเตปะเตปะกาลิยตุเตตินุกานิวิญาณิมันสุเกกาตมาลิโยพลานิชุตกะปานิพุทธะพระเมวลังวลังอิตังอิปานิยังสีตังอาปตังกิริกัปวัตโตปิมหาพระเมสเจตวังอภิกังกสีติปฏิกิยังทินังสัพพตะกิยังกตังสันติยสกาตังปุจจังติวิวิปวาติตังตมหังตัตนมากโตยติชานิสังสเมตินาปวังเอติปุญญาตังสิวิลาชาตตัสนังมันเยปวังปฏิลัญโยปริยังปฏิปตังมันเยกันหาจินังตาติงชาลีตาเตนจะอิจติตวะโตมาตาปุเตอลัญญามาตุมากโตตาตตันโพตานวิจันติตนัญญันจะพรามนาติอากุตลุปังพนโตนางญาติกุมารโตสาตัตมริยานางตานิวาโตตถาโสอนิเตปุโพติวิลาชาติวิวิปวาติโตตัมหังตัตนมากโตยติชานางติสังตเมเตระเสโลมหาพระเมปะปะโตคันธมาตโนยะตเวสันตโลราชาลาปุเตอิสามติทาเลนโตพระมณวันนางอาตตัญจมสัญญตังจมวาทีจมาเตจาตเวตังนมาจติเอเตนีลาปฏิทานทินานาบลตลาตุวาอุปนาอปกุตวานีลาอัญจนาปปตาตวัตกันนาคติลานสะลาปันตนามาลุวาสัมภเวติสเกงปีตาวมานวาอุตมิปริยาเสงกีติโยวสุจิเลนะสุหาโกกีลาสังฆาสามริตุมาตุมาโอยันเตวกัจจันตังสากาปติสมิริตาลัมยันเตอาคันโตโมติยันตินิวาทนังยะตเวตันตโรราชาสหปุตเตสามิทาเลนโตพระมณวันนางอาสตันจมสันจตังจมวาตีจมาเตจาตเวตังนามิจติติตมทังบกาเตนโตสัตตาอิทังสุตวาพระมพันธุอิสิงกตวาปทักกินังอุทกจิตโตปกามิยัสเวสันตโรอหูติมหาวรรณคาถานิติตาประดับด้วยประกาถา80ประกาถาในการมหาพลนี้ว่าด้วยชูชกไปแถบมันคาที่เจตบุตรได้บอกแล้วก็ไปบรรลุถึงจุดของอาสุจตุตโรสีตาจีก็ถามที่อยู่ของพระเวสสันดรและพัฒนาภูเขาและสะสีแล้วตาจีก็ลาไปในการนั้นเลย ชูเจโกปิอุตจตาปเสนากติตมะเคนะยาวจตุรัสสะโปกลนิติลังปัตวาตินเตสีอาชาติสายันเหอิทานิมาติอรัญญโตอาคามิสติมาตุขาโมหินามาทานัสสะอันตรายกโรติสวาตัสสะอลัญญกตกาเลอัตมปทังขันตวะเวสันตรังอุปสังกมิตวาทาลเกยาจิตวาตายาอนาคตายาเอวันเตกะเหตวาบากมิสามิตินุเทหิชาลิปติตาโปลานังวิยติสติพระมนังวิยปัสสามินันติโยมาภิกีเลอาหังปิตาตาปัสสามโยโสพระมาอติสติอติโกวิอายันติอิติเทโนภวิสิกตุมโพนโตกุสลังกาจิโพนโตอนามยังกาจิอุนเชนยาเปตากาจิโมลาปลาปูอัจิดังสาจมกัสสาอัปเมวะสิลิงตปาวเนภาลมิกาเกเนกาจิหิงสานวิจติกุสลันเจ
วโนพระเมอโตพระเมอนามยังอโตอุนเชนิยาเปตอโตมูละปลาปะโหอโตดังสาจมกสาอัปปะเมวะสิลิงสภาวเนภาลมิคากินเนหิงสามัยหังนวิยติสัตโนนมาเสวสตังอลันเยทิวิโสกินังอิทังเปตมังนปัสสามปรมานังเทววานิดังอาทายเวลุวังทันดังอากิหุตังกัมมันรุสวากตัมเตมหาพระเมอโทเตอันตุลากตังอันโตปวิตภัตตันเตปาเทปะคาลยัตเตเตนุกานิพยานิมันตุเกกาสมาริโยพลานิกุตกาปานิปุจฉะพระเมวรังวรังอิตังวิปานิยังสีตังอาปตังกิริกาปวาตโตวิหาพระเมสเจตวังอภิกังกสิติอะตะตวังเกณวันเนนวาเกณวาปนเหตุนะอนุปโตทิปรมะลัญญังตังเมอคายปุจโตยถาวารีวโหปุโลสัพพกาลังนกียติยันตังยาติตาการติงปุเตเบติยาติโตตถานุกัมปามิอิสโลนยพรามณปาโตกันตาราชปุตติสายังอุนชาโตเอหิเอกลาติงวติตวาปาโตกัตติพรามณตัสสานหาเตอุปสังกาเตอทเนมาลตาเนเอกลาติงวสิตังปาโตกติพรามณานานาปุเพอิสัญจันเนนานากันเตหิปุจนานามูลปลากินเนกัจจิสาทายพรามณาตินวาสมิโรจะมิขมนังไมหังปิโรจติอันตรายโยเมอิกัจจันเยวะละเตสมะเหเตญาจโยคีนังอันตรายกิริยาอิติโยนมันตังชานันติสัพพังไมหันติวามโตสัทธาทานังทัตโตมาตริมาตลังอันตรยามสากิริยากัจจันเยวะละเตสวะอามันติยาเตปุเตมาเตมาตระมัตสุงทานังทัตโตเอวังปุญญังปวัตติอามันติยาเตปุเตมาเตมาตระมัตสุงมาติสัตนังทัตวาลาจะสาขังกมิจสิติสะเทตวังนิจเสทตังมะมะปริยังปฏิปตาอัจจายเมเตอิทาดีกันหาจินังตุโหอิเมกุมาเนทิตวามันจุเกปิยภานิเนปิติโตสุมโนนจิตโตบหุงเอสันติธานะตนันติอาเจตนาตปายะลาจะปุตตโนอิเมราชทันตานามังทัตตาวิกีนะหานายวาจินโนตนันทาเสนคาลายเหตังพระมปันตโนอิเมกุมาเลติตวามันจุเกปิยภานิเนธรรมเมติโตมหาลาชาทวีนางลตวัตเนลาตาปิติโตมนาสามหูเทสันติเตตนันตินาหันตามกลิสามยังตมังอนุสาสติโกเตกุมาเลหังเนสังปัญมยปริจาเนเกติตโตกุมาเลปยริตาสุตวาลุตัสปาจันเตนะเตนะปทาวิสังดาลิกันหาจินังตโวเอหิตาตาปุเยปุเรตมะมะปาลมิงหัตยังเมปิสินเจตะกโลตะวมังนานาวนาวาอุเมโหตะปวนาจวสากลชาติปาลังตริสันตาเลตังสเตวกันติเอหิอัมมาปิยทีตาปิยาเมธานปาลมิงหัตยังเมปิสินเจตะกโลตะวมังมะนายานนาวาอุเมโหตะจนาโหสากลาชาติปาทังตริสันตาเตตังตเทวกันติตะมะทังปะกาเตโตสัทธาสุนายวัตโนปาทาปานัตริภามโนอิติตตะวิลปิงสุกุมาลามาตุกิติโนติอุมาลคาถานิติตาประดับด้วยพระคาถา90ประกาศาก่อนนี้ว่าด้วยจูโชคเดินไปรู้บันสำถึงสำนักของพระเวสสันดรแล้วก็วิงวอนขอพระชาลีและพระนางกันหาเมื่อได้แล้วก็พาสองกุมารออกจากประตูป่านั่นแหละ ยังปนารัญญามหาปัตวิงอุณาเทตวาปรามนาสาปิยปุเตสุทิเนสุยาวะพรามโลกาเอกโกลาหลังชาตัง
เตนะปิจิเตหติยาวิยาหิมวันตวาติโนเทวตาโยเตสังพระมันวันเอนะนิยมานานังตังวิลาปังสุตวายมันตหิงสุสัจเจมติสกลเสวะอัสมาอากมิสติสาตาสปุเตอาทิสวะเวสันตรังปุจิตวาปรามนัสสะทินภาวังสุตวาปลสวติเนเหนะปทานุปทางทาวิตวะอามหันตังทุกขังอนุภวยาติเดสังลาลปิตังสุตวาตโตภาลาวะเนมิกาสีโหปยาโกจทีปิจอิตังวจนามาปวงเมหิวามโนลาจปุติสายังอุนชาโตอากตามหิวามหากังนิโภเคเหติยตวเนมิกาสีโหเจนามอิเหตายปยาโคทีปิจลกนังเนวะชาลีกุมาลาตุกุโตกันหาจินังทิยาอุปเยเนวจินเยตปัตปุติเกนิสลักกันนานกิตังเมปฏิตังสกินาตะกินันติอัปลาปโนลุขาสัพมาไมหันติเมติสาตตาสายานกาลามิอาสปะขมานังปฏิอาทังกตามิสุเดปะหาปฏิอุปัตมุเนเจวุลัมปเกสุริเยโทเลวตันอัตโมยานจะเนสังกิโตหิสังตันเตปุญจยโพชนังโสโนนคติโยเอโกปันสะลังอัจจติโตเสนโตทาลเกชะเตมะมะติตวานาอายติงเตนนุนปุตกาไมหังกะปนายวรากิยาสายังสังเวสนากาเลปิตปัตตาอัตเตนปุตกาไมหังกะปนายวรากิยาสายังสังเวสนากาเลวัตวิตาอัตเตนปุตกาไมหังกะปนายวรากิยาปัจจุกตามังอิทันติวัตภาลาวมาตลังเตนะปุตกาไมหังกะปนายวรากิยาปัจจุกตามังนิทานที่หังสาวูปริปัลเลเตนะปุตกาไมหังกะปนายวิลากิยาปัจจุกตามังนิทานที่อัตเมตาวิโทโนเอกายโนเอกามโตสลาโสภาอัปปัสโตอัญญังนมะกังนปัสสสามิยายเอนคาจายะอัตมังมิกานมัตุราชาโนกานันสมิงมหาปลาธรรมเมนภาตโรโหตมาคังเมติยาติตาติอวรุทธาตาหังปริยาลาจะปฏินติมาโตตันจาหังนาติมันยามิลามังสีตาวนุปตาตุเมปุเตปัสเสสังยังเสตินกรรมตหังปุเตปัสสยังชาลีกันหาจินังตปะภูจิตังมูลพลังภาโกจายังอนาปโกตะโตอุปัฏฐังตัสสัยมะคังเมติยาจิตาลาจะปุติจโนมาตาลาจะปุตโตจโนปิตาธรรมเมนภาตโลโหตมะคังเมติยาจิตาติตมะทังปะกาเตโตอันตถาตาสาลาลปมัญญายะภาวกาลุญสนจักสวานิลปฏิวาจังปะหาปะตาอปะกมนติอิมามินะเปรตามิพุทธกาปังสกุลจาปัจจุกตามังอิทานิวาจาภาลาวมาตลังอิมามหินังปเทสามิพุทธกาปังสกุลทิตาปัจจุกตามังอิตันติหังสาวูปริปัลเลอิมามหินังปเทเสนพุทธกาปังสกุลทิปัจจุกตามังติทันติอาตมัสสาวิทุลโตเตมิกาวิอุกันนาสมันตามาวิดาจิโนอามุติตาธรรมตากายกรรมปิติยาตปุเตอปัสสามิชาลีกันหาจินังสโบจักิรีมมิคีชาปังปะคามุตตาปัจจลาอุหาปุเตนะนิกามัตวิวิปุขิตินิตยาตปุเตนะปัสสามิชาลีกันหาจินังจุโพเอตัมปะกลันตาปันติติตาเปติกินาโยอาติมัสสาวิทุลโตยาตปุเตนะปัสสามิชาลีกันหาจินังจุโพวารุกามโอกันนาปุตกาปังสกุลทิตาสมันตามาพิธาวันติเตนะปัสสามิทานละเกนะเตนะมังปุเลปจุเทนติอันเลนทุตมาติยินตปุเตนะปัสสามิชาลีกันหาจินังจุโพติตมะทังปะกาเตนโตสัทธาอินโทจะพระมาจะปทาปดีโสโมยโมเวสวรรณโนจราชาสัพเพเทวานุโมทันติตาวติงสาสะอินทกาอิติมัตถิวราโรหา
ราชพุทธิยาสตินิเวสันตรัสสะอันโมทิพุติทานามุตตมันติอุมาราคาถานิติตาประดับด้วยประคาถา90ประคาถาในการมัตสีนี้ว่าด้วยพระศรีกับแต่ป่าแล้วก็ทิวหาปชาลีและปนากันหาเมื่อไม่พบก็เข้าสู่สำนักของพระราชฤาษีถามพระเทพทันดรว่าถึงพระเจ้าลูกทั้งสองพระเวสสันดรได้ตรัสบอกว่าได้ให้เป็นทานไปแล้วพระนางก็ชื่นชมอนุโมทนาดังนี้แล เอวันเตสุอัญญมัญญังสัมโมทมิยังกทังกเทนเตตุสกโกเทวราชาจินเตติเวสันตรมหาราชายิโยชูจกัสสะปัตวิงอุณาเทตวาทาลเกอัฏฐาติอิธานินางโกจิหินาปุริโสวสังกมิตวาสัพพลกนะสัมปันนางสิลวติมัทถิงยาจิตวาราชานางเอกกังกตวามัทถิงกเหตวากัจฉายตโตเอสะอนาโตนิปัจโยปวายยายานุนาหังพระมณวันเนนะนางอุปสังกมิตวามัตติยาจิตวาปารมีกูตังกหาเปตวากัสจิอวิสัชนิยังกัตวาปทานุปทังอากามิสามิติหะโตวันลติยาวิวัจเนสุริยาสุกมนังปฏิสาโกพระมณวันเนนะปาโต เนสาอธิสถาติกาตินโพนโตกุสลังเกติโพนโตอนามยังกาติอุลเชนยาเปตะกาจิมูลาภลาปหูกาจิดังสาจมกตาปเมวัสิลิงสปาวเนภาลมิคากินเนกาติหิงสานวิจติกุสลันเจวโนพระเมอโทพระเมอนามยังอโตอุลเชนยาเปตะอโตมูลาภลาปหูอโตดังสาจมกสาอัปปเมวะสิลิงสปาวเนภลมิคากินเนกัจหิงสานเวสติสัตโนนมะเสวัสตังอันเยชีวิโสกินังอิตังเปตุติยังปัสสามิเตพรามวันนางเทววันเออาทายเวลุวังทันดังชาเลนตาจินิกิปังตวากตันเตมหาพรามเมอโตเตอตุลากตังอันโตปวิตฟัตตันเตบาเตปะคาลิยตุเตตินตุกานิวิยานิมันตุเกกาสมานิโยปลานิกุปกัปปานิปุจจาพระเมวรังอิตังปานิยังสีตังอาปตังกิริกาปวัตโตวิหาปะเมสเจตวังอภิกังกสิติอะทะทวังเกนวันเนนวาเกนวาปนเหตุนะอนุปัตโตทิปนหะละยังตังไม่อิไขปุจโตทาวาริวะโหปุโรสัพกาลังนกิเอวันตังยาติตาการติปริยังเมติยาติดาตถามิกัมปามยังมังยาติปรับมนาสันตังนปฏิกุยทาเนเมลมติมโนติตมทังปะกาเสโตสัทธาอีทางวัตวานมกวาเทวราชาสุชัมปติเวสันตเรวรังทัตวาสักกายังอปกมิติสกปปะคาถานิติตาประดับด้วยประคาถา43ประคาถาในการสักบับนี้ว่าด้วยท้าวอมรินทราธิราชได้แปลงเพศขอพระนางมัตสีเมื่อได้แล้วก็ถวายคืนไว้ดังเก่าแล้วถวายพร8กับประการกับพระเวสสันดรโดยให้โอวาทสั่งสอนและเสด็จกลับสู่วิมานของพระองค์นั่นแลเอวังโพธิสัตโตมัทธิจะสัมโมทมานาสกตติเยอัตเมวะสิงตุชูจะโกปิกุมาเรกเหตวาสติโยชนมขังปฏิปัตินิทัตวาเทวตากุมาลานังอาลกมกังโสชูจะโกปิสุริเยอัตตังกมิเตกุมาเรคัจเฉพันธิตวาภูมิยังมิจัปตาเปตวาสยังปีดันดาบาลกเมเยนะลุคังอาลุยสากาวิทัพสัพพันตะเลสยติติ
กเสตังมุขมาปาติเหมังวุตตะกมกินานิคังชาตโลปัตโลกาปุปมังทิตังอุกังปฏิปันจังกาอุปสสิลกนาชาลิสะตริโสเอโกเอกากันหาจินายธาสีหาวิลาวนิคันตาอุโพสัมปติโลปกาตาตุมลาเยวะอิเมเอสันิธาลกากุโตนุตวังภาลตวัตอิเมอาเนติธาลเกอาจลัตวนุปัตโตอโตอาคาติปลามนาติไมหันเตธาลเกเทวนินทาวินเทนะสัญญยาอาจาปันนลสาลติงยโตลัทธาเมธาลกาติเกณวาจายปยะเนสมะสัมมายาเนนะทัตเตโกเตตังทานวัตถาปุตเกธานามุตตมันติโยยะติปฏิตาทิภูตานังธรณีโนโตเมเวสันตโรราชาปุเตธาติวเนวหังโยยาจตังกติอาภูตานังสากโลโตเมเวสันตโรราชาปุตตาเทติวเนวตังทุกตังวัตโพลัญญาสัตเถนะกลเมตินากะทางนุปุตเกทัชชาอรัญเยอวรุตโกอิมังโพนโตนิสามิยวานเตตะมิคาตมากตากตังเวตันตโรราชาปุตตาเทติวเนวสันติตะมะทังปกาเตโตสัทธาเตคันตวาทีขมัฏฐานังอทุตตมัตเรปเทสันตังอุปคันตุงยัตตะเวสันตโรอหูติมหาราชคาถานิติตาประดับด้วยประคาถา60 กราพระคาถาในการมหาราชนี้ว่าด้วยชูชกพา2 กุมารไปถึงกรุงพิชัยเทศอุดรแล้วพระเจ้ากรุงสนใจก็ไถ่พระลานลักษณ์ไว้พระชาลีก็ได้ทูลเตือนสติพระอัยกาให้ออกไปอาราธนาพระเวสสันดรพระเจ้ากรุงสนใจเห็นชอบด้วยจึงตั้งพระชาลีเป็นทัพหน้าเสด็จออกจากพระนครนั่นแล ชาลีกุมาโลปิมุจจรินทลสรติเลกันทาวาลานิวาสาเปตวายยุตตาสาลตาสหัสานิอากตามคาปิมุขาเนวะตปาเปตวาตัสมิงประเทเสสิหะปยคาทิปิจลคาทิตุอาลาคังสุสังวติยติอาทินางสัตโตมหาโหสิเดทังสุตวานนิโคโสปิโตเวสันตโลอาหุอปาปตังปิโลหิตวาพิโตเนสังอุติกติอิงกามตินิสามินิโคโสยติโสวันเนอาชานิยาวติสันติจักขาเนวัติสเลอิเมนุนปุตตะกาอลัญญามิกสังกานินุสกาอุลาลุกานิอุกันนาสปาปาติติตาวเตวิโกสมวิดานปิปาทันติวะเนสังวลังตาวังตามยังสกตาอลัญเยอวรุสกาอมิตาสกตาปัสสะทุกลคาตกาอมิตานาปฏิหายุงอาคิวะอุตกันหะเวตเทวตวังวิจินเตอภิเสติโตติยะตะโตเวสันตโรราชาโอโลหิตวานะปปตานิสีนิปันสาลายังทันหังกตวานามานะสังตะโตมัตถิราชปุตติอโนหิตวาวปปตานิสีปันสาลายังทันหังกตวานามานะสันติตะมะทังปกาเตโตสัทธาตะวันตโนอาติอิสโลราชาลตังกะเลตุงโพอุโพติคติยคาถานิติตาประดับด้วยประคาถา35 ประคาถาในการโชกษัตริย์นี้ว่าด้วยสมเด็จพระเจ้ากรุงสนชัยได้กรีธาหมู่จตุรงคเสนาโดยตั้งพระชาลีเป็นทัพหน้าไปยังเขาวงกฏอันเป็นที่อยู่ของพระเวสสันดร6 กษัตริย์เมื่อพบกันก็ทรงกันแสงด้วยเกณฑ์พลัดพรากกันมานานจนสรบลงทั้ง6 กษัตริย์ท้าอมรินทราธิราชก็บันดาลให้ฝนตกลงมาในท่ามกลางนั้นเมื่อองค์กษัตริย์ได้ฟื้นคืนสติแล้วพระอินทร์ก็ได้กลับไปสู่วิมานของพระองค์นั้นแล ตังสุตวะมหาสตโตปิตราสถิงสัลปันโตอิมังคาธรรมา
ธรรมเมนรัจฉังการเรนตังรัฐาปภาจิตมังดาวันเจชานปทาเจวะเนกมาเจสมากันตาติตุกตันใจโนปุตตะปูนหัตตังกตังมยาโยหังสิวีนางวจนาปปาเจนติอาโตสกาลติเนนจิเกนนิวันเนนาปิตุทุกขังอุทาปเหมาติยาภิกินิยาปิอภิวาเนหิอัตโนนิตาสมาโทตังอักนวานะวจนังตวังกโลอิมังอิสิลิงคังนาหาริตวาลาจเวตาอากาจสิติตะโตเวทันตโลลาชาลโชชันลังปวะสัพพามิตังจะเจตวาลาจะมิสตาลันติติตะมะทังปกาเตนโตอัฏฐาอาหาสีสันหาโตสุจิวัตโตสัพพาปรณภูริโตปัจจยังมังกมาลุยหะคังคังพันธิตลาตปังตะโตหะติสหัสสายโยติโนจารุทัตนาอาชาตาปริกะเลงสุนันทิยันตาละเตสะปะตะโตมตินหาเปตุงสิริกัญญาสมากตาเวสันตโรตังปาเลนชาลีกันหาจินังจุโปอุตโตปิตังมหาราชันติโยวิลากโตติอีทางจะปัจจิยังลัทธาบุเพกิเลสมัตโนอานันติยังปาลิกะเลนสุลมลิเยกิเลขปเจอีทางทิปัจจิยังลัทธาบุเพกิเลสมัตโนอานันตจิตตาสุมนาปุเตสังกามลกนาอิตังทิปัจจิยังลัทธาอิเนปุเพกิเลสมัตโนอานันตจิตตาปิติตาสหปุเตติลากนาเอกกัตตาบุเลอาติงนิจังทิติสายนิอิติมาติงอิงตังวัตตาอัสสะตุมเหกามาอิปุตกาตะเมวตังสมิจตาตุมเหสังฆามปุตกามาตุจังปิตังปาเลนติตุปิจังปุตกาอโตปิตังมหาลาจังสัญญิโยบิลากตุยังกินจิตกตังปุตยังไมหันเจวะปิตุจเตสะเปเตนะกุสเลนะโจชลังอมลปวาติตมทังปกาเตนโตสัทธา กปาติการติกาโตยังโคมะโกตุมบลานิจัตตุยหายปาเหติเยหิมาติอโสปตโตโคมันจกายุลังอังตังมติเมกลังสัตุตุยหายปาเหติเยหิมาติอโสปตโตโคมันจกายุลังมติเมกลังสัตุตุยหายปาเหติเยหิมาติอโสปตะอุณตังมุขบุลันตานาลาลเตวเมเยสัตุตุยหายปาหิเยหิมาติอโสปตะอุกนตังคิงกมกังเมกลังปฏิภาทุกังสัตุตุยหายปาหิเยหิมาติอโสปตะสุตันจตวัจจันตะอุณชัยชายสีอาโสปตาลาจปุติเทวกัญญาวนันตเนสีสันหาตาตุติวัฏฐาสัพพาปลนาภูริตาอาโสปตาลาจะปุติตาวติงสาวาจลากาตเลวัตุหิตาชาตาจิตวรตวรเนตันตาวรันสัมปนาราชปุติอาโสปตาสกุณีวัตมณีเตนิตาชาตาจิตปตาปตินิกวันตปากปิมพวินราชปุติอาโสปตาสานากมาเนตุนาทิพุตังกุตรังอติกมังสละกมังอิสาทันตังอุลุนวังสามัตินากมาลุยหนาทิพุตังวกุญจินังสติกมังสละกมังอิสาทันตังอุลุนวันติตะมะทังปกาเตนโตสัทธาชาตารูปมยังวัดสังเทโวปาวติตาวเทเวสันตะเรปวิธรรมหิสิวีนังลัตวัฒเนตโตเวสันตโรราชาทานังทัตวานาคติโยกายสัพเพธาสัพพัญโยสักขังโสอุปปัจจทาตินาครกันดกาถานิติตาประดับด้วยประคาถา48ประคาถาในการนครการนี้ว่าด้วยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนชัยได้พระลูกนั้นได้ลาพรตแล้วก็อภิเษกให้เป็นเอกษัตริย์แล้วกษัตริย์ทั้ง6พระองค์ก็ทรงปรีดาพี่ลมยินดีได้ขึ้นประหุนโยธาไปสู่พระนครพิชัยเชตุดรหาฝนแก้วประการก็บันดาลให้ตกในท่ามกลางที่ประชุมนั้นต่อจากนั้นไปพระเวสสันดรก็ทรงบำเพ็ญทานบารมี
อยู่จนตราบสิ้นพระชนมายุ เมื่อสิ้นพระชนมายุแล้ว ก็ได้ไปเสวยทิพยสมบัติในดุริภพนั้นแลศรัทธาอันว่าพระศาสดาสมเด็จบรมศาสดาจารย์ญาสัพพัญญูบรมครูเจ้าเมื่อพระองค์ทรงนำมาซึ่งพระธรรมเทศนาเรื่องมหาเวสสันดรชาดก อันประกอบไปด้วยประกาถา1,000 ประกาถาก็จบลงบริบูรณ์ด้วยประการละชนีเทศนาวสาเนในการเป็นที่สิ้นสุดยุติเหงลงพระธรรมเทศนานี้ด้วยบุญกุศลที่สาธุชนทุกคนท่ายได้บำเพ็ญมาตลอดวิยะ3 วันนี้จงรวบรวมเป็นตบะเดชะปรวะปัจจัยให้ท่านทั้งหลายประสบแต่จตุรพิตพรชัยทั้ง4 ประการคืออายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนาสารสมบัติคุณสารสมบัติจงทุกประการเทศนาบรรหารที่อาจแสดงมาก็สมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สาธุพระเดชพระคุณก็จะได้โปรดเมตตาอนุโมทนาให้พรบนธรรมาสน์เรียนเชิญคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพที่มีเต้าน้ำกรวดอยู่แถวหน้าได้เตรียมกรวดน้ำรับพรพร้อมกันตามลำดับต่อไปครับ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโกวินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาทีริสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุเรียนเชิญคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพพี่น้องสาธุชนได้กราบลาพระรัตนตรัยเป็นสิริมงคลในช่วงนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกคณะศรัทธาทุกคณะเจ้าภาพเลยนะครับหลายๆท่านได้มีจิตศรัทธาไปถวายปัจจัยหน้าธรรมาสน์เนาะล้นพานเลยนะที่กับผมสังเกตดูนะก็สาธุกันท้ายสุดท้ายพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสรพานกวีหลวงพ่อเจ้าคุณเฉลียงพระสงฆ์สมณศักดิ์พระมหาเถระอีกรูปหนึ่งภายในวัดมหาธาตุยุวราชหลังสดิษฐ์ท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนากันพระคาถาพันพระคาถาสรุปจบนะก็ชั่วโมงนิดเดียวเองเนาะ ชั่วโมงนิดเดียวถ้าปกติถ้าใช้เสียงเยอะก็ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับนะกลัวท่านจะเหนื่อยมากก็ให้ท่านพอสมควรแก่เวลาก็จะได้เรียนเชิญคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพเข้าถวายผ้าไตรปัจจัยบูชาธรรมกันเทศเรียนเชิญคุณวิษณุกรองกันภัยและในนามคุณมรกตยิบยินซอยด้วยนะครับเป็นผู้แทนพวกเราเข้าถวายผ้าไตรปัจจัยนะครับถวายผ้าไตรปัจจัยสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันส่วนพานผลไม้ก็คุณวิษณุกรองกันภัยและคุณมรกตยิบยินซอยถวายพานผลไม้
ในโอกาสเดียวกันนี้เลยนะครับท่านที่สองเรียนเชิญคุณศิยามนพัวพัฒนกจรถวายพานกระเช้าทายธรรม แล้วก็พานดอกพานผลไม้มงคลนั่นแหละนะครับพานผลไม้มงคลกลุ่มไร้ธรรมปัญญาคณะศิษย์ครับมาถวายพานผลไม้มงคลต่อไปก็คุณแม่นพมาศนะคุณแม่นพมาศเข้าถวายพานต่อไปเลยนะครับเนาะพานต่อไปเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ช่วยยกมาด้วยนะครับเนาะช่วยยกมาคณะศรัทธามีชื่อก็ยกมาจะได้ประกาศเรียนเชิญเข้ามาถวายพานผลไม้นะครับสุดท้ายสุดก็ยังมีผลไม้มงคลแจกนะครับนะนี่แหละครับสำคัญตรงนี้นะแต่ก็ให้ถวายทายธรรมให้เรียบร้อยเสร็จนะครับเรียนเชิญคุณนิตยามีแสงครับถวายพานผลไม้มงคลครับคุณนิตยามีแสงก็และก็ญาติมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันเรียนเชิญคุณกัญญรัตน์ใจดีคุณธนันพัฒน์บุญธีระหิรันและครอบครัวนะครับครอบครัวเข้ามาถวายคุณนิตยามีแสงเรียนเชิญครับในนามคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพแม่ก็มาถวายด้วยนะแม่เนาะโอ้นี่ลูกหลานนะแม่เนาะมาฮะเป็นลูกหลานหมดนะแม่เนาะกับคุณอลิสาบุญชูสกุลยิ่งนะครับแล้วก็คุณบรรณวัฒน์พิสารธนาวัฒน์เนี่ยนะครับเนาะกับเดี๋ยวแม่ชีอารัตนาแม่ชียุวิปประภาสนะครับด็อกเตอร์แม่ชียุวิปประภาสรวิธนาเงินแล้วก็ท่านด็อกเตอร์กุลณพัฒน์พัฒทันดรรัตน์เนี่ยนะครับถวายพานผลไม้ตามลำดับต่อไปนะครับพานผลไม้ยังนะครับพี่น้องสาธุชนอย่าเพิ่งเข้าไปนะอย่าเพิ่งเข้าไปคุณฉัตรชัยวีระเมธีกุลคุณฉัตรชัยวีระเมธีกุลกลุ่มธรรมปัญญาถวายลูกศิษย์กลุ่มธรรมปัญญาขออนุญาตพี่น้องสาธุชนอย่าเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะแจกให้นะตอนนี้ยังไม่แจกครับตอนนี้ยังไม่แจกนะเรียนเชิญคณะเจ้าภาพคุณเพ็ญสุดาชัยโชติกุลชัยเข้ามาถวายพานผลไม้ด้วยนะครับไม่พระอาจารย์ใช้ไม้ลอยบนธรรมาสนั้นก็ได้นะครับเนาะพระอาจารย์ใช้ไม้ลอยตัวนั้นก็ได้นะเดี๋ยวถวายพานผลไม้ให้เสร็จก่อนเรียนเชิญคุณณภาพันธ์ดุษศรีวัฒน์คุณบางออนพินิจจินดาทรัพย์คุณแม่ชีผ่องศรีคุ้มศิลป์มาถวายพานผลไม้ด้วยนะครับมาถวายพานผลไม้นะครับครับพี่น้องสาธุชนขอความร่วมมืออยู่ในระเบียบก่อนนะครับเนาะรอก่อนนะเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะชี้แจงระเบียบการเข้ารับผลไม้นะครับเพื่อความระเบียบเรียบร้อยสวยงามพวกเรามีกายวาจาใจสงบดีอยู่แล้วนะครับเนาะก็ขอความร่วมมือนะครับคุณสุรัตนาตรินรัตนะครับเรียนเชิญคุณสุรัตนาตรินรัตนะให้แม่ประเคนแทนเลยกับแม่ประเคนแทนพี่น้องสาธุชนขอความร่วมมืออยู่ในระเบียบอยู่ในศีลในธรรมอยู่ก่อนนะครับเนาะยังไม่อนุญาตให้เข้ามารับผลไม้นะเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะชี้แจงระเบียบเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีงามพระอาจารย์ท่านก็จะชี้แจงระเบียบโครงการอริยบุญโดยคุณปันรพัฒน์เจริญวณิชโสพลและคณะอยู่ไหมครับเรียนเชิญครับถวายพานผลไม้มงคลนี้นะครับบูชาธรรมเรียนเชิญครับเรียนเชิญเข้าไปถวายมีหมดหรือยังครับมีมาอีกไหมพานผลไม้มงคล
กับนิมนต์พระอาจารย์แบงค์พระอาจารย์ราเชนเลยครับผม ในนามวัดมหาธาตุยุวราชรังสิตโดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราธิบดีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุตลอดจนถึงพระเถรานุเถระในวัด ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลของทุกท่านนะที่ได้ร่วมฟังพระเวสสันดรชาดกตลอดทั้ง13กัน 1,000 พระคาถาก็ขอให้อานิสงส์เหล่านี้เป็นผู้ที่สมปรารถนาทุกประการไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์มีโอกาสพบพระศรีอริยเมตไตรตลอดจนถึงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภาระปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดสิ้นกาลนานเทินอาตมาประชาสัมพันธ์อย่างนี้นะเมื่อสักครู่นี้เจ้าภาพที่ถวายกระเช้าผลไม้ให้ท่านไปติดต่อรับกระเช้าที่บริเวณโต๊ะผลไม้ทีนี้ในท่านถัดไปในแถว2แถว3ก็อย่างแถวแรกถ้าต้องการที่ตรงนี้ลุกขึ้นมาต่อแถวจะมีพระอาจารย์2รูปเนี่ยมอบผลไม้มงคลให้ท่านละ2ลูกนะเจริญพรเรียนเชิญต่อเป็นแถวนะต่อเป็นแถวนะต่อเป็นแถวเริ่มจากตรงกลางแล้วก็แยกกันออกซ้ายขวานะเพื่อความเรียบร้อยสวยงามต่อแถวนะโยมนะอย่าแซงกันนะใจเย็นๆนะได้กันทุกคนอนุโมทนากับทุกท่านนะต่อแถวนะต่อแถวนะถ้าใครไม่เรียบร้อยเนี่ยได้เดี๋ยวให้พระเป็นคนหยิบให้นะ ใจเย็นๆนะโยมนะต่อแถวนะอย่าลุมท่านนะโยมอย่าลุมท่านนะอย่าดันได้กันทุกคนนะอย่าดันนะถ้าดันอาจารย์มายกเลิกนะอย่าดันกันนะอย่าดันกันใจเย็นๆเนคขมมะโดยเฉพาะเนคขมมะนะเราตั้งใจมาบวชแล้วก็อยู่ในความเรียบร้อยนะเกรงใจท่านด้วยนะถ้าเป็นพระแจกให้โยมอย่าเบียดกันนะอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันนะแยกกันออกซ้ายขวานะ